สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับเราถกกันต่อประเด็นเรื่องของพระนะฮะคุณผู้ชมครับไม่ใช่พระนะที่นุ่มเหลืองห่มเหลืองไม่ใช่นะครับแต่เป็นพระที่เป็นเซียนพระฮะคุณผู้ชมเซียนพระที่มีปัญหากับมาดามเก่งก็คือคุณโทนนะครับคุณผู้ชมที่ได้ติดตามกันแล้วนะโทนบางแคก็ยังมีความคืบหน้าต่อเนื่องคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าคุณโทนเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการออกมาแถลงข่าวให้สัมภาษณ์ในทั้งหมด3ครั้งวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่4แล้วนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องของเจ้าหนี้ลูกหนี้อย่างเดียวแล้วกลับกลายเป็นว่าดึงนะตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในประเด็นนี้ด้วยนะครับแง่มุมกฎหมายผมก็อยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่าสุดท้ายสุดจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันสามารถจบลงกันด้วยแค่2ฝ่ายใช่หรือไม่เจ้าหนี้ลูกหนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วจบเลยมันไม่จำเป็นต้องลากยาวและบานปลายมาถึงขนาดนี้มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าแอบแฝงอยู่หรือเปล่านะครับเป็นนอมินีในการนะสู้กันหรือเปล่าถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสู้กันของใครบางคนหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ต้องวิเคราะห์กันอย่างตรงไปตรงมาและอย่างลึกซึ้งนะครับคุณผู้ชมครับแต่ท่านแรกก่อนนะฮะที่มาในรายการวันนี้นะครับก็เป็นทนายที่จริงๆก็มีความชื่นชอบเรื่องของพระนะครับแล้วก็พอมีข้อมูลบ้างอยู่ในวงการพระนะครับทนายเจมส์นิติธรแก้วโตครับสวัสดีครับในระหว่างที่เรากำลังรอการเดินทางมาของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะท่านพลตำรวจตรีจรุงเกียรติปานแก้วซึ่งท่านให้เกียรติกับรายการนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าคุยกับทนายเจมส์กันก่อนเลยนะฮะการเข้าพบตำรวจก่อนของคุณโทนนะในการที่จะพยายามจะนัดหมายตรงนี้นะครับแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ถูกตำรวจถูกมองบิ๊กเต่าอ่ะมองว่าคุณมาแทรกแซงมาข่มขู่เขามาทวงหนี้เนี่ยถามความเป็นจริงเหรอในชีวิตความเป็นจริงพอมีคดีแบบนี้การที่จะให้ตำรวจเป็นคนกลางในการมาช่วยอำนวยความสะดวกให้หมายถึงว่าไหนๆก็ให้2คนคุยกันแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นคนกลางในการพยายามที่จะทวงหนี้นะแต่หมายถึงว่าให้มาคุยกันแล้วมันจะได้จบไม่เป็นคดีความมันมีไหมมีครับพี่มันเป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมเป็นเรื่องปกติครับแต่ต้องเริ่มต้นจากการที่จะต้องมาแจ้งความก่อนนะครับต้องแจ้งความก่อนต้องแจ้งความก่อนไม่งั้นพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสืบสวนสอบสวนในคดีอาญาเลยนะพอเริ่มต้นจากการแจ้งความปุ๊บใช่ไหมครับเป็นคดีความรับแจ้งความและรับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วเขาก็จะต้องเอามูลเหตุตรงนี้ขึ้นมาอาจจะออกหมายเรียกอาจจะขอเชิญไม่ได้ขู่ไม่ไปเรียกอะไรเนี่ยนะไม่ใช่ใช้อำนาจในการไปเรียกเข้ามานะขอเชิญมาพบครับถ้าเขาไม่มาได้ไหมได้ไม่มาแล้วทำไงก็ออกหมายเรียกไงออกหมายเรียกมาแล้วยังไกล่เกลี่ยได้ไหมได้นะครับอย่าลืมว่ามูลฐานของความผิดเนี้ยอันแรกเลยเนี่ยมันเกิดจากมาตรา341คือการช่อโกงมันยอมความกันได้นะพี่ช่อโกงยอมความกันได้ช่อโกงยอมความได้ครับนะแต่ตอนนี้มันจะเป็นความผิดที่ยอมความกันไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะผมจับคำพูดของบิ๊กเต่านะบิ๊กเต่าใช้คำพูดว่าช่อโกงเป็นปกติธุระคำนี้ไม่ได้อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาแต่อยู่ในมูลความผิดมูลฐานของพรบฟอกเงินนั่นหมายถึงการช่อโกงมากกว่า1ครั้งขึ้นไปถือว่าเป็นการช่อโกงแบบปกติธุระผมไม่เห็นด้วยนะครับผมบอกก่อนผมไม่ได้เห็นด้วยกับการตีความลักษณะนี้คดีอาญาเนี่ยควรตีความโดยเคร่งครัดไม่สามารถที่จะตีความโดยกว้างเกินไปเพราะนั่นหมายถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเนี่ยจะถูกลิดรอนลงไปนั่นหมายถึงพอหลอกกัน2 กรรม2 ครั้งไหม2 ครั้งก็ตีเลยเป็นปกติธุระพอเป็นปกติธุระปุ๊บเข้ากฎหมายฟอกเงินพอเข้ากฎหมายฟอกเงินเสร็จปุ๊บนะฮะความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยมีโทษจำคุกเมื่อกี้นี่ช่อโกงจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทอันนี้คือช่อโกงธรรมดาไม่ใช่ปกติธุระโอเคยอมความได้ด้วยอันนี้ถูกแต่ถ้าเป็นปกติธุระตั้งแต่1 ปีถึง10 ปีโทษมันต่างกันและยอมความไม่ได้ด้วยนะครับสมมติพี่เจมส์ผมสู้จนชนะคดีอาญาแล้วคดีอาญาชนะช่อโกงชนะคดีฟอกเงินในส่วนของอาญาก็ชนะเพราะมันไม่อยู่ในความผิดมูลฐานแต่คดีฟอกเงินในส่วนแพ่งไปต่อนะครับพี่ไปต่อนะเพราะคุณจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าทรัพย์สินที่เขายึดอายัดไว้เนี่ยได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ได้มายังไง เดี๋ยวก่อนนะนั่นหมายความว่าคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือเจ้าของเงินที่ถูกอายัดไปเพื่อตรวจสอบต้องสามารถพิสูจน์ให้ได้ว่า โดยปปงนะ โดยปปงนะไม่ใช่โดยตำรวจนะ ปปงเราก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้นาฬิกานี่มายังไง ได้มาเอาเงินส่วนไหนไป เงิน ซื้อ นี่มายังไง รายได้คุณมายังไง รถคันนี้มายังไง ถูกต้องครับ แหวนนี่มายังไง ถูกต้องครับ เกือบทุกอย่างมายังไงเลย ถูกต้องครับสมมติ ตายถ้าอย่างนี้ก็พิสูจน์กันตายสิ สมมติคดีแพ่งดีแคร์ได้ผมมาจากรายได้ส่วนนี้ครับ อ่าฮะ ผมเป็นในหน้าผมได้เงินมา 3%จากการค้าที่ดินในหน้าเนี่ยเขาขายไปได้100 ล้าน ผมได้เงิน 3% ก็ต้องมีหลักฐานนะ มีหลักฐานครับ อ่า โอเคพอคุณดีแคร์ได้หมดทุกอย่างเลยรายได้ส่วนนี้ได้รายได้จากการเป็นในหน้า อ่าฮะ รายได้จากกำไรการขายพระ อ่าฮะ โอเคดีแคร์ได้หมด อืม คดีแพ่งท่านก็ปล่อยทรัพย์ออกมา ก็เอาทรัพย์คืน มีอีกหน่วยงานหนึ่งรออยู่ หน่วยงานอะไรกัน สรรพากรไง เอา สรรพากรรอเลยพี่ คือสุดท้ายสรรพากรดูพวกคุณทำ ถูก พอทำเสร็จปุ๊บปั๊บคื ถู น ก ทรัพย์ใช่ไหม ถูกครับ คุณพิสูจน์ได้ว่าเงินมันคืนทรัพย์ปุ๊บสรรพากรตรวจดูแล้วเฮ้ย รายได้มาจากไหน เฮ้ยเป็นอย่างนั้นจริงเหรอวะราย ยื่น ได้ เปล่าครับยื่นภาษีเปล่า อันนั้นไงเฮ้ยรายได้มันเป็นอย่างนี้ทำไมภาษีคุณยื่นแค่นี้ ถูก แล้วคุณรายได้ขนาดนี้ ถูก สรรพากรเข้าเลย ถูกครับ คราวนี้พอเจอสรรพากรเนี่ยมี2ส่วนแล้วฮะหนึ่งจะโดนเรื่องของการยื่นภาษีถูกต้องหรือเปล่า โดนเบี้ยปรับเงินเพิ่ม อ่าฮะ คุณเป็นบุคคลธรรมดา มีรายได้เกิน1 ล้าน8แสนบาทต่อปี อืม บุคคลธรรมดานะฮะ อืม มีรายได้เกิน1 ล้าน8แสนบาทต่อปี อืม ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มภายในจดพพ01 อืม ภายใน 30 วัน นับจากวันที่รายได้คุณถึง เกิน 1 ล้าน8แสนบาทขึ้นไป รายได้นะครับไม่ใช่รายได้หักค่าใช้จ่ายไม่ใช่ ไม่ นะ ใช่รายได้ล้วนๆ รายรับเลยราย ก่ ได้ อนหักค่าใช้จ่าย ถูกต้องครับ เพราะแวดคุณขายไปกี่ชิ้น คุณบวกแวดไหมไม่ได้บวก โดนแวดอีก โอ้โหอันนี้ก็งานเข้าสิครับ อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงถ้าสรรพากรตีความว่าคุณพฤติกรรมของคุณนี่เป็นการเลี่ยงภาษี อันนั้นโดนอีกโดนโทษอาญาอีก โอ้โหมันจะบานปลายถึงขนาดนั้นเลย ถูกครับ มีโอกาสบานปลายถึงขนาดไม่ได้บอกว่าคุณโทนจะโดนนะ ไม่ แต่กำลังจะ ใช่ถูก วาดให้เห็นภาพ ครับว่าสเต็ปมันเป็นแบบนี้ อืม ที่ผ่านมา งั้นทนายเจมส์ที่ติดตามข่าวตรงนี้ผมเชื่อ ครั ว่า บ ติดตามประมาณหนึงเลยนะฮะ ครับ คิดว่านี่มันคือระหว่างเรื่องของคนสองคนก็คือ เจ้าหนี้ก็คือมาดามเก่ง กับ ครับ ลูกหนี้ก็คือคุณโทน ครับ แล้วมันควรจะแค่จบกันแค่สองคนแค่นี้หรือเปล่า แล้วก็ยอมความคุยกันได้ตกลงกันได้ เพราะไหนๆก็มีสัญญารับสภาพหนี้2 ฉบับแล้ว ครับ มันน่าจะจบอยู่แค่นี้ ผมคิดว่าเขาสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เป็นพี่เป็นน้องกันเลยในวงการพระเครื่อง อ่าฮะ เขาถือเป็นพี่เป็นน้องกันหมดละ อ่ะ นะครับ คิดว่าน่าจะคุยกันได้นะครับ เพียงแต่ระยะเวลาเนี่ยมันนานเกินไป มูลค่าทรัพย์เนี่ยมันไม่เหมาะสม ก็เลยจะต้องหาวิธีมาคุยกันแค่นั้นเอง คราวเนี้ยอย่าลืมว่าตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเขายังไม่ได้แจ้งความคุณโทนซะด้วยซ้ำนั่นหมายถึงมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันไงเขาจึงไม่อยากจะใช้ไม้แข็งในการที่จะดำเนินคดีอาญา คือตอนเนี้ยคิดว่ามันเลยจุดที่มันจะคุยกันได้หรือยังในมุมของนักกฎหมายมุมของทนาย เอางี้ต้องออกตัวให้ทนายเจมส์ก่อนนะออกตัวให้ก่อนว่าคือทนายเจมส์ไม่ได้เป็นทนายในว่าความสำหรับคดีนี้ ไม่รู้จักใครเลย นะไม่รู้จักใครเพียงแต่ว่ามองจากข้างนอกแล้วก็ ครับ ได้ข้อมูลจากสื่อได้ข้อมูลจากเท่าที่พอไปหามาได้ ครับ นะฮะแล้วก็ตีความจากความคิดเห็นของตัวเอง ซึ่ง ครับ ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ ครับ ว่าโอเค ความคิดเห็นเพราะอยากรู้เหมือนกัน ผมมองว่าเขาน่าจะเจรจากันได้แหละ แต่ประเด็นคือณวันเนี้ยการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยสำคัญแต่ยังไงก็ตามแต่เจรจายังไงก็ตามแต่ครั้นี้ยถ้าเกิดเขาแจ้งข้อกล่าวหาหนักไปแล้วเนี่ยกระบวนการมันเริ่มนะมันจะย้อนหลังไม่ได้ ถ้าแจ้งข้อกล่าวหาหนักปุ้ง ก็อย่างที่ผ เดิ ม น บอ เล ก ย นะช่อโกงเป็นปกติธุระไอ้คำเนี้ย เดินเลย โอ้โหผมฟังแล้วผมขนลุกแทนอ่ะเพราะมันอย่างที่ผมบอกไงมันจะตามมาด้วยสเต็ปที่ผมบอกเลย อืม ฟอกเงิน ฟอกเงินเสร็จไปสู้คดีแพ่งคดีอาญาฟอกเงินส่วนแพ่งฟอกเงินส่วนคดีอาญาเสร็จปุ๊บสรรพากรมารออีก อืม นะครับ มันก็เลยจะยาว ยาวครับ จริงๆอ่ะคือคุยกัน2 คนแล้วจบพี่ผมยึดหลักการหนึ่ง อืม เจ้าหนี้ไม่เคยมีใครอยากให้ลูกหนี้ติดคุกติดตารางครับเขาแค่อยากได้เงินคืน แต่ประเด็นคือบางครั้งเนี่ยระยะเวลาในการชำระหนี้เนี่ยมันยาวนานเกินไป
บางครั้งเจ้าหนี้เขาก็เสียเปรียบ อือฮึ เขาก็เลยอยากจะหาหลักประกันอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่ออาให้สัญญาเนี่ยมันมีบทบังคับ สภาพบังคับ อืม ที่มันเป็นไปได้ หรือลูกหนี้กลัว ไม่งั้นเนี่ยทำไมเขาต้องจ่ายเป็นเช็ค เพราะเช็คเป็นคดีอาญาไง ถ้าเช็คเด้งปุ๊บ คดีอาญา ดีให้ความรู้นิดนึงเพราะบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ โอเค คือเช็คถ้าเราตีเช็คสมมติพี่เจมส์ตีเช็คให้ผม ครับ ถูกไหมฮะลงวันที่นี้พอผมไปขึ้นปุ๊บเฮ้ยเด้งเว้ยไม่มีเงิน อันนี้แหละ แจ้งความ สามารถแจ้งความที่ตำรวจได้ ถูกครับ ฟังการแจ้งความที่ตำรวจเพื่อเป็นคดีอาญา ถูกครับ แต่ผมฟังหลายคนเนี่ยพูดในรายการหลาย ๆ รายการแล้วพี่ ว่า เช็คเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นคดีอาญาซะด้วยซ้ เอ้า ำที่เขาพูดเนี่ยเขาต้องดูอย่างนี้ฮะเช็คที่จะมีความผิดทางอาญานั้นจะต้องเป็นการสั่งจ่ายเช็คนะครับเพื่อชำระหนี้ตัวบทเขียนอย่างนี้นะ ตัวบทกฎหมาย จะสั่งจ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้แล้วไม่มีเงินอยู่ในบัญชี อือฮึ หรือรู้อยู่แล้วว่าบัญชีมันปิด อือฮึ มันถึงจะเป็นความผิดทางอาญาแต่กฎหมายไม่ได้บอกว่าสั่งจ่ายเช็คเพื่อค้ำประกัน ต่างกัน ต่างกันครับ ถ้าสั่งจ่ายเช็คเพื่อค้ำประกันหนี้ เฮ้ย ไม่เป็นความผิดทางอาญาครับ ยกฟ้องมานักต่อนักแล้วพี่ จริงอ่ะ จริง เฮ้ยนี่เป็นความรู้อ่ะ ก็ตรง ผมเข้าใจว่าโอเคเขียนเช็คมาปุ๊บจะจ่ายอะไรสักอย่างหรือจะค้ำเลยแล้วแต่ผมไม่รู้แหละ ครับ แต่เช็คมันเด้งอ่ะ ถูกเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับผมให้ความรู้เลยต้องดูดีๆหนึ่งเช็คเนี่ยนะครับเมื่อสั่งจ่ายเช็คมาแล้วเนี่ยนะครับบางลูกหนี้บางคนหัวหมอ ไปเขียนไว้ด้านหลังเลย เพื่อค้ำประกัน ไอ้เจ้านี่ก็ไม่รู้ก็รับมา ไม่รู้ อ้ว รับมากับซวย ก็รู้อย่างเดียวเฮ้ยฉันมีเช็คแล้วถ้ามันเด้งฉันแจ้งอาญาคุณได้ ถูก แต่สุดท้ายไม่ใช่อะ ถูกบางคนเนี่ยเฮ้ยผมมีสัญญาเงินกู้ ผมมีสัญญารับสภาพหนี้แล้วมีในสัญญาเขียนไว้ชัดเลยนะว่า มีเช็ค กี่ฉบับอะไรก็ว่าไป ว่าไป แล้วคุณดูไหมว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไงว่า เพื่อค้ำประกันหรือเพื่อชำระหนี้ในสัญญาน่ะถ้าในสัญญาบอกว่าสั่งจ่ายเช็คเพื่อค้ำประกันก็เสร็จเหมือนกัน ก็ไม่ผิดอาญา ฟ้องคดีอาญาไม่ได้ เป็นแพ่งไปอย่างนี้ป่ะ ไปเป็นแพ่งครับใช่ครับ ถ้าอย่างนี้ถ้ามองในมุมผมยกตัวอย่างเคสนี้นะครับ แต่ไม่รู้จริงไม่รู้ใช่หรือเปล่านะสำหรับเคสคุณโทนกับคุณมาดามเก่งเนี่ย ครับ อันเนี้ยถ้ามองจริง ๆ แล้วมันคือแพ่งหรืออาญา ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะภาพข่าวที่มันออกมาก่อนนะ ผมมองว่ามันคือการรับสภาพหนี้มันคือแห้ง เพราะมีสัญญารับสภาพหนี้อยู่ ใช่ 2 ฉบับ ใช่ ฉบับแรกคือสภาพหนี้คือ 120 ล้าน ถูกกับ 180 ใช่ไหม กับ 180 ล้าน แต่ ที่เรา คราวนี้ คุยกันตั้งแต่เมื่อวาน อ่ะสภาพที่เห็นเนี่ยมันคือแพ่ง แต่ถ้ามีข้อเท็จจริงอย่างอื่น มีพยานหลักฐานอย่างอื่นมาสนับสนุนว่า ก่อนทำสัญญาทั้ง2ฉบับนั้น เขาหลงเชื่อข้อความอันเป็นเท็จ จึงเข้าทำสัญญา2ฉบับนี้ไม่มีผลเลยพี่ อ๋อ งงไหมสมมติผมหลอกสมมติมีการหลอกกันว่า อืม หลักประกันเนี่ยมันมีคนจะซื้อผมอยู่1,000 ล้าน เจ้าหนี้เขาหลงเชื่อ ว่าจะมีคนจะมาซื้อหลักประกันเนี้ย1,000 ล้านจริง อืม ๆ ก็เลยเข้าทำสัญญา อืม เขาเชื่ออะไรฮะเขาเชื่อข้อความเป็นเท็จ อืม ข้อความเป็นเท็จนี้เป็นสาระสำคัญไหมเป็นเพราะถ้าเกิดว่าเขารู้ตั้งแต่ถ้าสมมติว่าเขารู้ว่าหลักประกันเนี้ยมันไม่ถึง1,000 ล้านจริง ๆ มันแค่10 ล้าน ทั้งที่มูลหนี้เขามีอยู่180เขาจะเข้าทำสัญญาไหมล่ะนี่คือสาระสำคัญ ข้อความเป็นเท็จซึ่งเป็นสาระสำคัญนะครับในการตัดสินใจจะเข้าทำสัญญาหรือไม่เข้าทำสัญญาอย่างเงี้ยครับพอเป็นสาระสำคัญปุ๊บสัญญานี้ตกเป็นโมฆะทันที แสดงว่าจะต้องไปดูว่าไอ้สัญญา2 ฉบับที่คุณโทนทำกับมาดามเก่ง2 ฉบับหนึ่งคือรับสภาพหนี้120 ล้าน ครับ อีกอันหนึงคืออีกสัญญาอีกฉบับหนึ่งรับสภาพหนี้180 ล้าน ถูกครับ ต้องไปดูข้อเท็จจริงก่อนหน้านี้ว่าก่อนที่จะมาทำสัญญา2 ฉบับเนี่ย ครับ ข้อความมันเป็นอะไรที่มาที่ไปเป็นยังไง ใช่ เพื่อที่จะ เขา พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ได้มีเจตนาในการที่จะหลอกลวงเพื่อทำสัญญา2 มาตั้งแต่ต้นใช่ครับทั้งสองฝ่ายมีมุมสู้ต่างกัน โอเค มุมหนึ่งต้องสู้ว่ามันเป็นคดีแพ่ง อีกมุมหนึ่งต้องสู้ว่าก่อนที่จะเซ็นสัญญาเนี่ยเขาถูกหลอกมาก่อน แต่ที่แน่ๆมีคนหนึงบอกว่านี่คือคดีอาญาและอาจจะ ครับ เป็นปกติธุระด้วยนะครับ ครับ ขอต้อนรับท่านพลตำรวจตรี สวัสดีครับ จรุนเกียรติปานแก้วนะครับบิ๊กเต่าครับขอบคุณมากๆเลยครับท่านครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตใช้ตรงนี้พักสักครู่ท่านมาแล้วนะฮะมาแล้วผมมีคำถามหลายอย่างอยากจะถามท่านแบบตรงไปตรงมา ครับ
อย่างที่ท่านเคยมาในรายการของผม แล้วก็ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกัน เคสนี้ก็เหมือนกัน พักสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อป พร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันที กับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพ อร่อย นุ่ม เนื้อฉ่ำ กลับมาต่อนะครับรายการชมไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับท่านพลตำรวจตรีจรุนเกียรติปานแก้วหรือบิ๊กเต่านะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับแล้วก็ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตนะครับพูดคุยกันต่อเลยนะครับท่านรองมาแล้ว ผมจะต้องถามท่านแบบตรงไปตรงมาคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ จัดไป สังคมเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ มันใช่หน้าที่ตำรวจหรือเปล่า ที่จะไปเป็นคนกลางเจรจา เป็นคนกลางในการที่จะให้สองฝ่ายมาเจรจาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่หน้าที่ตำรวจนี่ซึ่งในมุมจริงๆทนายเจมส์ได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วว่า มันเป็นเรื่องปกติที่ถ้ามันเป็นคดีแล้วเนี่ย ถูกครับ ก็ให้สองคนมาคุยกัน ครับ นึกออกป่ะแต่ผมไม่เกี่ยวนะ พยายามคุยกันถ้าเคลียร์กันได้ก็จบถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็ดำเนินคดีกันว่ากัน อันนี้คือทนายเจมส์แสดงความคิดเห็นไปแล้ว ครับ แต่ท่านจะตอบยังไงในมุมของท่านครับในกรณีนี้เลย คือในกรณีเนี้ยนะครับมันเกิดเหตุที่มีคุณเก่งเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรม ครับ นะครับแล้วเราก็มองว่าการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมีทั้งคดีแพ่งและอาญาพ่วงกันไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นเจ้าที่ตำรวจแล้วเราเนี่ยก็เป็นกลางในการกระทำในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้นะครับเรื่องข้อที่จริงเนี่ยเราต้องมองไปที่ประเด็นหลักก่อนว่า ครับ การดำเนินการของเรารวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยมันมาถึงไหนยังไง แล้วมันเกี่ยวข้องกับใครทำไมคุณโทนถึงจำเป็นจะต้องติดต่อคุณป๋องสุพรรณที่จะเข้าพบผมให้ได้ แล้วทำไมผมจะต้องปฏิเสธไปถึง2 ครั้ง 3 ครั้งไม่ให้เข้าพบนะครับ เพราะว่าผมอยากให้คู่กรณีเนี่ยไปเจรจาไกล่เกลี่ยกันเอง เพราะมันเป็นมูลค่าหนี้สินเกิดจากการกระทำอะไรก็ตั้งแต่ทั้งแพ่งทั้งอาญารวมกันเนี่ยมันหลายร้อยล้านเพราะฉะนั้นไปคุยกันเอง มันไม่ใช่หน้าที่ผม แต่เมื่อคดีมันรัดตัวขึ้นมานะครับเริ่มมีการสืบสวนพบพยานหลักฐานมีการแจ้งข้อหา ครับ ผมเชื่อว่าคุณโทนกับคุณป๋องเนี่ยก็คงประสานงานกันอยู่ เฮ้ยเต่ามันบอกว่ามันคงจะไอ้พวกนี้เกี่ยวเกือบทุกคนเลยอะไรพวกเนี้ยไปคุยกับมันดีกว่ามั้งคงสมัครใจเข้ามาประสานพี่ป๋องให้เข้ามาหาผม แสดงว่าคนที่อยากจะมาเจอจริง ๆ คือคุณโทนใช่ไหม คุณโทน อันนี้ยืนยันเลยฮะ คุณโทนผม ไม่ใช่แบบว่าท่านโทรไปเรียกมาคุยหน่อยดิอะไรอย่าง จะ เงี้ย เรียกมาทำไม จะเรียกมาทำไมในเมื่อเราเป็นคนกลางในการที่จะดำเนินคดีกับทุกๆคน โอเค ผมเนี่ยนะครับไม่มีหน้าที่จะไปเจรจา แต่ผมมีหน้าที่ที่จะบังคับใช้กฎหมายกับทุกคน โอเค นะครับ แต่ถ้าคุณอยากเจรจาหรือคุณอะไร คุณก็ประสานงานผ่านพี่ป๋องผ่านผู้เสียหายผ่านผมมาก็ได้ ถ้าผมโอเคก็มาคุยกัน วันที่มีการเจรจาเนี่ยต้องแบ่งเป็น3 ช่วงนะ วันที่ 17 นะ ช่วงของการไปที่พระธาตุหมื่นหิน2 ครั้งเนี่ย โอเค ไม่เกี่ยวนะ ที่กาฬสินธุ์ เอา ใช่ไหม ที่ 17 กับที่24นะ โอเคก่อนอันนั้นคือกาฬสินธุ์คือก่อนหน้าถูกต้องไหมฮะ ใช่ อันนั้นไม่เกี่ยวนะ ใช่ที่ ท่านไม่ได้คุยเลยใช่ไหมฮะ ที่มาถ่ายรูปก็ไม่คุยนะ อันเนี้ยไม่ได้คุยใช่ไหมฮะ ถ่ายรูปก็ไม่คุยนะ มีคุยอยู่ครั้งที่ ฮะ 2 คุยไม่กี่ค คุย ำโทน
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องหนี้สินเป็นเรื่องส่วนตัวไปคุยกันเอง ท่านพูด เท่านั้นเอง งี้ เท่านั้นเอง ท่านพูดนี้กับคุณโทนเลย ใช่ โอเค นั่นคือ2 ครั้งที่เจอกันที่กาฬสินธุ์ ใช่ แล้วมีแค่นั้นเลย แล้วก็เลื่อยมาจนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา คุณโทนน่าจะรู้ตัวว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องนี้แล้ว โอเค ก็คงผ่านเข้ามา อ่าฮะ แต่การพูดคุยวันนั้นเนี่ยก็ผมได้คุณโทนมาจะมาหาผมก็เลยบอกคุณเก่งว่า คุณเก่งเดี๋ยวโทนเป็นจะมาพบนะ แต่จะมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย ผมว่าผมก็ไม่รู้ข้อที่จริงทั้งหมด เพราะว่าพี่มาร้องผมก็ส่งเรื่องให้กองปราบไปทำกองปราบก็มารายงานคร่าวๆงั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพี่มาสแตนบายไว้ ถ้าเขามาแล้วผมพูดคุยถ้าเขาพร้อมคุยก็คุยกับเขางั้นการคุยครั้งแรกเป็นการคุย3 คนระหว่างทนายคุณโทนและผม โอเค ตรงนี้ขออนุญาตท่านนิดเดียว ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดสำคัญนะฮะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกเราเข้าใจว่า ครับ เราเข้าใจว่าอย่างนี้นะท่าน วันที่ 17 เมษาใช่ไหม ครับ ก็คือมีท่าน ครับ เรียกโทนเข้ามา เรียกทนายเข้ามา ไม่ใช่เรียก พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ มีมาดามเก่ง มีทนาย มีอัยการนั่งอยู่ ไม่ใช่ อันนั้นคือเราเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ตอนแรก เขา ก่อน เอารวม3เหตุการณ์เข้ามาในครั้งเดียว แล้วก็มาพูดรวม ซึ่งไม่ได้ ต้อง ไม่ แยก ได้ กัน มันต้องเป็นขั้นตอนดิการพูดเนี่ยถ้ามันจะเป็นลำดับขั้นตอนเนี่ยมันจะรู้ว่าอะไรเกิดก่อนหลัง อ่ะ แต่ถ้า โอเค การเหมารวมพูดเนี่ยเขาเรียกว่าจะเอาอะไรมาพูดก่อนก็ได้ โอเคทางนี้ผมขอทวนนิดเดียวสั้นๆ ก็คือวันที่ 17 มีการเจอกันจริง โดยเจอกันตอนแรกคือมีท่าน มีทนาย มีคุณโทน3 คนเท่านั้น 3 คน ที่อยู่ในห้อง นั่งอยู่ในห้อง ไม่มีคนอื่นเลย เดี๋ยวการเจรจาเป็นด้วยโทนได้เนาะ เขาก็เล่าให้ พี่ว่า ฟัง พี่เวอร์อย่างงู้นอย่างนี้ อ่ะ มันเป็นเรื่องนี้มันสามารถจบลงได้ เพราะมันเป็นคดีเรื่องช่อโกงมันเป็นคดียอมฟาร์มได้ เราก็มีฝีมือมีชื่อมีเสียง เราก็พี่ว่าถ้ามันคุยกันได้ก็คุยกันซะ แล้วโทษนะด้วยความเคารพแล้วคุณโทนเขาต้องการอะไรที่จะเจอท่านเนี่ยในวันนั้นน่ะเขาต้องการอะไรเขาพูดอะไร เขาก็คงอยากจะมาชี้แจงเรื่องต่างๆ หรือมาบอกเรื่องราวต่างๆ ในมุมเขา แต่การที่ผมได้พูดคุยเนี่ยผมปรากฏว่าผมฟังแล้วเนี่ยมันรายละเอียดของการชี้แจงเนี่ยมันไม่ตรงกับพนักงานสอบสวนที่เขารวบรวมพยานหลักฐาน ผมก็เลยมีคำพูดว่าคุณโทน ผมว่าไม่ตรงหรอกผมว่าต้องคุยกันเองแล้ว เอางี้โทนวันเนี้ยคุณเก่งเขาก็มารออยู่ โทนอยากจะคุยกับเขาไหมถ้าอยากจะคุย โทนก็รอ แต่ถ้าไม่อยากจะคุยโทนกลับได้เลย ท่านได้พูดคำนี้ ใช่ โทษนะตอนที่พอท่านบอกว่าเนี่ยเอางี้ข้อมูลมันไม่ตรงกันแล้วแหละเพราะพนักงานสอบสวนได้ข้อมูลมาอีกแบบนึงคุณโทนพูดอีกแบบนึงถ้าอย่างนี้ในความตั้งใจของท่าน ใช่ คือ เอางี้คุณเก่งอยู่ ใช่ อยู่ห้องนึงนะ ใช่ ถ้าอยากจะคุยเรียกเขาเข้ามารอแป๊บนึง เรียกเข้ามา แต่ถ้าไม่อยากคุย โทนกลับได้เลย ตอนที่ท่านบอก เราก็ ว่า ต้องบอกให้เขาสมัครใจว่าจะคุยไม่คุย ตอนที่ท่านบอกว่าคุณเก่งอยู่อีกห้องหนึ่งเนี่ยเขาตกใจไหมพอจำได้ไหมปฏิกิริยาของ ก็น่าจะตกใจ เพราะว่าคุณเก่งมาได้ไงใช่ไหม อ๋อ เขาคงไม่อยากจะคุยหรอก โอเค แต่เราบอกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องคุยระหว่างผู้เสียหายกับ อืม ผู้ถูกกล่าวหา อืม เพราะฉะนั้นพี่อะไม่ใช่หน้าที่ของพี่ พี่มีแค่อำนวยความสะดวก อืม ดูหรือประคับประคองสถานการณ์ให้มันไปได้ด้วยดี ครับท่าน อ่า แล้วสุดท้ายเขาบอกว่าคุยไม่คุย ก็คุย ก็อยู่คุยไง แสดงว่าท่านไม่ได้บังคับเขานะ อยู่ นนี้ คุยไงใช่ ไม่มีการแบบว่าอุ๊ยไม่ยอมแล้วก็ผมพูดแล้วว่าถ้าไม่อยากคุยก็กลับได้เลย เพราะว่าคำที่แถลงข่าวของคุณโทนน่ะเหมือนลักษณะด้วยความเคารพท่านนะฮะเหมือนลักษณะแบบว่าเหมือนท่านข่มขู่ว่าตกลงจะคุยไม่คุยเหมือนท่านกดดันเขาอะ กดดันให้เขา ก็เขาพูดเอง อ่า อย่าลืมนะว่า อ่า คุณโทน อ่า ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเขาก็คงเก็บอะไรพยานหลักฐานอะไรไว้ทั้งหมดนั่นแหละ อ่าฮะ เขายังไม่ได้เปิดออกมา อ่า นะว่ามีคำพูดอะไรกันบ้างหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะอะไรมากมาย แต่ส่วนตัวผมมันไม่เคยดักฟังใครหรอก โอเค นะผมพูดนั่นเนี่ย ไม่ได้กดดันนะฮะ ไม่มี อ่ะทนายเจมส์ คือคนอย่างผมเราไปกดดัน ถ้ากดดันมันต้องเฮ้ยมึงไม่ใช้หนี่เขาเดี๋ยวกระทืบมึงให้เดี๋ยวก่อน อันนั้นคือกดดันละ ใช่ไหม อันนั้นคือ มึงไม่ให้เดี๋ยวกูจะล่อมึ ข่ ง ม ให้ ขู่ ใช่ไหม อันนั้นเดี๋ยวนี้ข่มขู่แล้ว มันไม่ใช่มันเป็นพี่ป๋องฝากมาพี่ป๋องก็สนิทกับผม โทนรู้จักมาก่อน อ่า ผม อ่า ก่อนรู้จักผมก่อนที่มาดามเก่ง
จะเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมผมด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องอะไรที่ผมจะไปขู่โทนมึงจะเป็นหนี้กันสัก5,000 ล้าน10,000 ล้านก็เป็นเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู ในมุมของท่านนะ พูดกับภาษาชาวบ้านเนี่ยใช่ไหม เข้าใจ แล้วทำไมจะต้องไปยุ่งกับเขา โอเค แต่ว่าคุณโทนให้สัมภาษณ์แบบนี้นะฮะฟังครับ ยอมรับว่าสิ่งที่เราเจอมาเนี่ยมันสำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงและร้ายแรงนะครับด้วยความที่ท่านก็เป็นผู้มีอำนาจเนาะเราก็เราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความกลัวแล้วกันว่าง่ายว่าเรากลัวจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่วันแรกเราไม่ไปร้องเนี่ยไม่ไปขอความเป็นธรรมเนี่ยเราจะโดนอะไรมาอีกเราก็ไม่รู้ไงเจ้าหนี้กับลูกหนี้มันควรจะไปเจอกันร้านกาแฟแล้วเฮ้ยโทนหรือไปเจอออฟฟิศผมไปเจอบ้านพี่เฮ้ยโทนแม่งพี่อยากได้แบบนี้ป่ะโทนเราเปลี่ยนสัญญาคุยกันได้หมดเพราะจะคุยเจ้าหนี้อย่างนี้ใช่ไหมถูกไหมเพราะทำไมผมต้องมาเจอที่ชั้น27ก็เลยโมโหแค้นไม่ได้โมโหครับคือผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมหวาดกลัวใช้คำว่าหวาดกลัวเพราะว่าพี่อย่าลืมนะครับว่าท่านเป็นใครผมเป็นใครในส่วนที่เราให้การท่านเป็นใครผมเป็นใคร ท่านคือรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง คุณคือเซียนพระ ก็เท่านั้นเองแล้วยังไง ท่านเป็นใครผมเป็นใครถูกไหมฮะแต่ที่คุณโทนพูดผมเข้าใจเขาเลยครับ ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่มีอำนาจอยู่ในมือครับเซียนพระเขาก็มองว่าผมก็ประชาชนคนธรรมดาหาเช้ากินข้ามเซียนพระก็ในวงการพระไม่มีอำนาจในมือเขามองงี้ครับครับเขาก็เลยบอกเนี่ยผมกลัวครับท่านจะตอบคำนี้ไงเขากลัวคือคุณเข้ามาที่ทำงานเนี่ยการเข้ามาเนี่ยมันก็เข้ามาด้วยมิตรภาพมีคนประสานงานเข้ามาการพูดคุยก็เป็นไปอย่างพี่ๆน้องๆจริงๆคุณโทนต้องยอมรับความจริงว่าคุณกับคุณเก่งเนี่ยมีการเจรจากันแล้วมาหลายรอบแล้วแต่คุณโทนเนี่ยไม่แสดงความจริงใจในการแก้ปัญหาคุณโทนปัดหนี้ทั้งหมดเนี่ยที่คุณโทนใส่ริชาร์ดมิลเอาเบนเล่เขาไปขี่เอา BM ซีรีส์7เขาไปใช้เอาทะเบียนโฟ1โฟ9เขาไปใช้นะเอาทรัพย์สินนาฬิกา7-80 เรือน100 เรือนกระเป๋าแบรนด์เนมไม่รู้กี่10 ใบเพชรทองอะไรพวกเนี้ยมันแสดงของพวกนี้มันแสดงอยู่ในเฟซที่เขาโชว์ซึ่งประชาชนเห็นตลอดว่ามีการใส่อันนั้นคือทรัพย์สินของเขาเขาก็แค่มีก็มาใช้พี่นะเพราะว่าพี่ก็เดือดร้อนเพราะเขาสนิทกันมากเพิ่งไปฝรั่งเศสด้วยกันแต่โทนไม่จริงใจในการใช้หนี้แล้วมูลหนี้ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เขาทำสัญญาเนี่ยมันมี3สัญญาสัญญาแรกเป็นสัญญาค้ำประกันตึก120 ล้านอันนั้นจบไปสัญญา180 ล้านเป็นสัญญาที่2อันเนี้ยพระที่ค้ำประกันน่ะ150 พระองค์อ่ะโทนบอกมีมูลค่า 400-500 ล้านเขาก็เข้าใจผิดส่วนราคาจริงๆเขาไปตีราคากลางจากศูนย์พระมาแล้ว40สัญญาที่3เป็นสัญญา66 ล้านที่มีการโอนหนี้ระหว่างอันโอกิหรืออะไรพวกนี้แหละแล้วก็เอาพระมาค้ำประกันพระค้ำประกัน66 ล้านแต่ไปตีราคาได้แค่20 ล้านอันเนี้ยมันสองอันเนี้ยที่มีปัญหาเขาก็แค่1โทนเอาพระพี่ไปขายได้ไหมถ้าได้กำไรเท่าไหร่โทนก็เอาไปเลยพี่เอาแค่180พอเอาแค่นี้พี่2นะแล้วก็สัญญา66เนี่ยโทนเอาไปขายได้ไหมถ้าได้เท่าไหร่ก็เอากำไรไปเอาทุนมาเฉยคำพูดที่2คือโทนเอาทรัพย์สินที่มีเนี่ยมาค้ำประกันมูลหนี้ให้พี่สบายใจได้ไหมเพราะว่ามูลหนี้มันไม่เหมาะสมแล้วมันเป็นเช็คราคาต้อง180 ล้านใบเดียวอ่ะเนี่ยกับสัญญาที่3เนี่ยก็แค่เอาของที่คุณโทนซื้อไปเนี่ยเอามาค้ำให้เขาสัญญาก็เดินต่อไปได้ก็โอเคก็จบก็เท่านั้นเองนั่นคือสิ่งที่คุณเก่งต้องการเท่านั้นเองไม่ได้เงินสดไม่ได้บีบให้นั่นเพียงแค่นั้นเองแล้วก็แค่เปลี่ยนสัญญามันเป็นธรรมกับผู้เสียหายในมุมของทนายถ้าฟังแบบนี้ที่ท่านรองพูดเนี่ยนั่นหมายความว่ามึงก็แค่เอาของมาค้ำให้มันสมเหตุสมผลกับมูลหนี้มัน
ครับ มูลหนี้มัน180 ครับ แต่คุณเอาพระมาแค่ 40มันหายไปต้อง140 ล้าน คุณก็เอาอย่างอื่นมาทบ ใช่หรือ ทำให้มันเท่ากัน อันนั้นคือผมพยายามอธิบายแบ หรือบ จะไปขายก็ได้ แล้วกำไรเขาให้เลย อันนี้ถือว่าคุณเก่งทำได้ไหมขอให้เขาทำได้ไหมหรือว่าจริง ๆ คุณโทนไม่จำเป็นต้องทำเลย ครับ เนี่ยเขาเข้าใจประเด็นผมใช่ไหม เข้าใจครับ อย่างที่ผมบอกครับว่ามันคือเบื้องต้นของการแจ้งความเนี่ยเขาแจ้งที่มาตรา341มันคือความผิดยอมความกันได้ อืม เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสัญญาทำได้หมดครับ แล้วก็ถอนแจ้งความกันไป อ่า เอ้ย ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะฉะนั้นคือจะไม่ยากเลย มัน แค่นี้เลย จริงครับ ผมถึงงงว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่คุยกัน2คนนะ หรือว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังคุณผู้ชมครับ อ้าวด้วยความเคารพท่านรองเต่านะฮะเพราะเมื่อวานนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่รู้นะ มีการปรากฏกายของบิ๊กตำรวจนายหนึ่ง แล้วคนก็ไปผูกโยงแล้วจริงๆผมถาม เป็นวันมาฆบู เออ ชา มันมาพระบูชานายตำรวจใหญ่ท่านนี้ก็คงไม่ต้องปิดแหละเพราะมันเป็นข่าวแล้วก็คือท่านรองโจ๊กไปโผล่ที่สโมสรสวนกลางคนก็เลยมีอีกใช่ไหมฮะเอา ท่านอาชญะ นั่น คุณอัจ ท่าน ฉ เอ ริ ก ยะ สายไหม นั่นไง มาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายคุณผู้ชมเฮ้ยตกลงมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขออนุญาตพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อรวมถึงจะถามท่านบิ๊กเต่านะสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นคดีที่เป็นช่อโกงเป็นปกติธุระใช่หรือไม่สักครู่เดียวช่วงหน้ากับบิ๊กเต่าและทนายเจมส์ครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหา สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ ถ้าเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริงว่าผมโดนข่มขู่พี่คิดว่าพ่อค้าพระคนหนึ่งเซียนพระคนหนึ่งแม่งจะกล้าแจ้งความดำเนินคดีกับท่านเหรอครับ ท่านบอกว่าเดี๋ยวโทนจะเป็นคนที่สามผมก็ไปแสดงตนเลยถ้าเป็นคนที่ถามผมมารับข้อหาก็ไม่ได้แจ้งข้อหาให้ผมทราบ ผมก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับพี่คดีดังขนาดนี้พี่ว่าผมไม่ร้อนใจตรงไหนล่ะ เป็นพี่ร้อนใจไหมล่ะผมก็ต้องไปแสดงตนว่าเฮ้ยพี่ผมมาพบพนักงานเลยว่าถ้ามีผมเห็นตามสื่อว่าเดี๋ยวโทนจะเป็นคนที่สามแสดงว่ามันต้องมีแล้วมันต้องมีมูลตามสื่อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปก่อนไปเพื่อโอเคถ้ามีข้อหาอะไรผมรับทราบเลยวันนี้ ถ้าเรื่องนี้ คุณผู้ชมครับกลับมาที่ถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านจรูญเกียรติปานแก้วนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตนะขออนุญาตทนายเจมส์นิดนึงเพราะว่าหลายประเด็นเนี่ยมันตรงมาที่ท่านเต่าถามตรงๆท่านฮะท่านเคยพูดไหมครับว่าโทนจะเป็นคนที่สาม เราพูดในการแถลงข่าว เพราะว่ามันมีการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็มีการแจ้งความจริง ๆ มันแจ้งความหมดทุกคนแล้ว
แต่เรื่องประเด็นของโทนเนี่ยเรามองเป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าโทนออกมาเดินหน้าแรงนะครับในการที่จะฟ้องตำรวจฟ้องนู่นร้องนี่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเดินแรงเนี้ยเราก็ต้องทำเรื่องนี้ให้มันเร็วให้สังคมรับรู้รับทราบว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสังคมจะต้องรับรู้รับทราบว่าพฤติกรรมอย่างเนี้ยมันต้องถูกบังคับใช้กฎหมาย อันเนี้ยไม่ใช่คนขู่แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการ เพื่อให้สังคมได้ ใช่ หายคลางแคลงใจว่า ใช่ มันเป็นประเด็นในสังคมไงจะนั้นก็ต้องให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏพยานหลักฐานปรากฏแล้วก็ว่าไปตามกฎหมายบังคับใช้กฎหมายกันไป แต่มีประโยคนึงที่เขาพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะของการคลิปนี่คือวันนี้นะฮะนี่คือครั้งที่ 4 ของการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อของคุณโทนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ4 ครั้งนี่คือครั้งที่4นะฮะทนายเจมส์ถ้าฟังดีๆเนี่ยจะพูดตอนแรกเลยบอกว่า ผมเป็นคนธรรมดาพ่อค้าแล้วผมสรุปประมาณนี้นะถ้าผมไม่ได้โดนข่มขู่จริง สิ่งที่ผมพูดถ้าไม่ใช่เป็นความจริง ผมจะกล้าทำอย่างนี้กล้าชนบิ๊กตำรวจขนาดนี้เลยเหรอทนายเจมส์ในมุมของทนายก่อนเดี๋ยวผมจะถามท่านบิ๊กเต่าในมุมนะมันบ่งบอกอะไรบางอย่างว่าเขาต้องมั่นใจว่าเขาโดนข่มขู่จริงๆนะแล้วมันต้องตีความยังไง โอ้โหมัน นึกออกไหมฮะแล้วมันจะต้องพิสูจน์กันยังไงในชั้นศาลนะครับ มันต้องดูในหลากหลายมิตินะครับมิติที่หนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือการแจ้งความกลับเนี่ยพี่เคยเห็นไหมเวลาถูกฟ้องปุ๊บไม่กลัวฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกงอย่างเงี้ยเขาพูดเพื่ออะไร มันพูดเพื่อมันคือการกระทำเพื่อสร้างอำนาจต่อรองหรือไม่สร้างอำนาจต่อรองนี่มีอยู่หลายอย่างครับต่อรองให้ยุติคดีที่ตัวเองกำลังจะโดนหรือเปล่าต่อรองเพื่อที่จะให้มีการลดยอดหนี้ลงนะครับหรือขยายระยะเวลาหรือให้เป็นไปตามสัญญาฉบับเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ได้อันนี้มองมุมนี้ก็ได้ใช่หรือจะไปมองมุมว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเคสนี้ให้ผลักดันเขาออกมาหรือเปล่าก็ได้นี่นะครับมันมีหลากหลายมิติหรือจะมองว่าเขาถูกกระทำจริงๆเขาจึงพยายามออกมาเพื่อหาแสงไม่ให้เขาเนี่ยนะครับหายไปจากพอเวลาอยู่ในสปอตไลท์มันจะปลอดภัยกว่าเอางี้กว่าเขาเรียกว่ามันจะรู้สึกปลอดภัยกว่าอยู่ในสปอตไลท์ก็เป็นไปได้หรือเป็นไปได้ไหมว่าเขามีหลักฐานจริงๆว่าโดนข่มขู่จริงยกตัวอย่างเช่นนะผมไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีนะครับแต่บิ๊กเต่าบอกว่าผมมันเป็นคนที่ไม่อัดเสียงอยู่แล้วท่านอยู่ตรงนี้นะท่านบอกนี่นะแต่เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะมีหลักฐานบางอย่างที่บ่งบอกได้ว่าอ้วพูดจริงนะว่าอ้วโดนข่มขู่ผมคืออย่างนี้ครับในลักษณะของการเก็บพยานหลักฐานเนี่ยนะทุกคนพี่เวลาทำคดีฝั่งโจทย์เก็บไหมเก็บฝั่งจำเลยเก็บไหมเก็บแล้วใครจะเป็นคนวิเคราะห์พยานหลักฐานเอาเบื้องต้นก่อนเริ่มต้นก่อนตำรวจอัยการก็จะเป็นคนกรองว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมมาเนี่ยโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคท่านก็สั่งฟ้องนะครับมีมูลไหมมีมูลกับท่านก็สั่งฟ้องนะฮะศาลจะเป็นคนวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าพยานหลักฐานดูก่อนใช่ไหมอัยการดูก่อนถูกพอไปถึงชั้นศาลก็จะดูว่าพยานหลักฐานที่ทั้งสองฝ่ายนำเสนอมาเนี่ยอันไหนฝั่งของจำเลยเนี่ยท่านไม่ดูเลยท่านดูฝั่งโจทย์ก่อนถ้าโจทย์มีพยานหลักฐานที่หนักแน่นเพียงพอพิพากษาลงโทษเลยจำเลยแทบไม่ต้องนำสืบซะด้วยซ้ำนะครับโอเคมันมีอันนึงก่อนที่ผมจะกลับไปที่ท่านรองนะฮะนิดเดียวทนายเจมส์ครับมีคนกำลังพูดอยู่นะบอกว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่คุณโทนออกเกมเนี้ยเพื่อที่จะกันไม่ให้ท่านบิ๊กเต่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในสมการของคดีความหมายคือทำยังไงก็ได้ให้เป็นคู่ขัดแย้งระหว่างบิ๊กเต่ากับคุณโทนเพื่อที่จะกันให้ท่านออกไปไม่เกี่ยวเลยแล้วให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนชุดใหม่จะได้รู้สึกปลอดภัยผมมองว่าเป็นไปได้หมดนะครับเพียงแต่คนที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจะสั่งการอย่างไรแค่นั้นเองเขาก็เป็นไปได้ครับโอเคผมก็เคยบางทีผมรู้สึกว่าเฮ้ยพนักงานสอบสวนไม่แฟร์กับผมก็ร้องขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนก็มีบางทีทำงานช้าอะไรเงี้ยครับท่านเต่าพูดตรงๆเขาบอกว่าเขาเป็นคนธรรมดาเป็นพ่อค้าเป็นเซียนผ้าขายผ้าถ้าเขาไม่มีข้อเท็จจริงเขาไม่กล้าชนกับระดับบิ๊กหรอกนั่นหมายความว่าเขามั่นใจนะครับว่าท่านข่มขู่เขาผมอยากจะให้คุณโทนเนี่ยเอาคลิปเอาอะไรเอามาเปิดให้ประชาชนรับทราบเลยถ้ามีนะถ้ามีเปิดเลยแต่ผมทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะมีนะ
เขามันถึงฝั่งของ ฝั่ง คุณ ผู้ เก่ง เสียหายเขาก็น่าจะมี เขาก็น่าจะมีนะ หมายถึง พวกนี้ เขาก็น่าจะมีคลิป ทุกคน อย่างนี้ ก็ เหรอ มีเขี้ยวเล็บของตัวเองนั่นแหละนะครับแต่ผมอ่ะตัวผมเองอ่ะผมไม่เคยไปอัดอยู่แล้ว เพราะผมไม่ใช่ไม่นิสัยลูกผู้ชายนะครับ เพราะว่าผมยืนอยู่บนความถูกต้องความจริง ผมไม่กลัวอยู่แล้ว ที่สำนักงานของท่านมีกล้องวงจรปิดไหมครับ มีการเดินเข้าที่กองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยมีกล้องมีการเข้าออก มีการแลกบัตร เพราะงั้นคุณโทนไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าการเข้ามาในสอบสวนกลางจะมีเป็นภัยเป็นอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันได้เก็บเมมโมรี่ไว้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการเข้าออกเวลาใดออกเวลามีทั้งหมดมีการสแกนหน้า ใช่ผมเคยไป ไม่ต้องกลัว แต่ผมกำลังพูดถึงชั้น 27 ฮะ ที่ห้องทำงานท่านครับ มีกล้องวงจรปิด ห้อง ไหมครับ ทำงานเนี่ยน่าจะทางเดินมีเข้าออกน่าจะมี แต่ในห้องตอนคุยกันไม่มี ไม่น่าจะมีนะ ไม่น่าจะมี อืม ไม่น่าจะมี โอเค อีกข้อหนึ่งครับท่าน อันนี้ละไว้เข้าใจตรงกันคุณผู้ชม แต่สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ก่อนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์เทโรดิจิทัลยูทูบเฟซบุ๊กถกไม่เถียงนะครับ แต่ท่านครับตอนเนี้ยท่านบอกว่าปกติธุระมันเป็นคำที่กลับออกมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเงียบหายไปนานนะหลายเดือนเลยนะเป็นปีเลยมั้งใช่ไหมแต่คำนี้มันกลับมาอีกแล้ว ใช่ นั่นหมายความว่าท่านมั่นใจว่ามันมีหลักฐานชัดเจนที่จะแจ้งข้อหาช่อโกงเป็นปกติธุระใช่หรือไม่ครับ คือต้องนำเรียนการกระทำของคุณโทนเนี่ยทำความผิด เราเชื่อว่าเป็นความผิด เพราะมันหมิ่นเหม่กับพยานหลักฐานเนี่ยทำหลายกรรมหนึ่งทั้งเรื่องกล้องวงจรปิดสองทั้งเรื่องซื้อทรัพย์สินเขา แล้วก็จะเอาไปแล้วก็จะเอามาชำระ เช็คก็เด้งทำอย่างเงี้ยบ่อย คือซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อครั้งเดียว เป็นการซื้อหลายครั้ง อย่างเช่นนาฬิกาสร้อยเพชรแหวนพระเพออะไรพวกเนี้ยบางครั้งไปพบ2 คนไปเต็มเครื่องเลย มี 50-60 ล้านเลยทั้งตัว กลับมาเหลือแต่ถุงกระดาษใส่เครื่องสำอางกลับมาใบเดียว โอเค คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวไปที่ออนไลน์ตอนนี้เดี๋ยวไปฟังท่านบิ๊กเต่าต่อในออนไลน์นะฮะรวมถึงทนายเจมส์ด้วยนะครับ ติดตามให้ได้นะฮะ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวเพิ่มเติมตรงนี้แล้วตกลงจะเป็นปกติธุระจริง ๆ ใช่หรือไม่และเมื่อไหร่ วันนี้ขอบคุณทางทีวีก่อนนะครับ ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถูกไม่เถียงครับสวัสดีครับสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ใช่ก็เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้แหละ เรื่องเหลี่ยมนี่แหละ ได้ครับเดี๋ยวคุยกันต่อคุณผู้ชมครับแต่ในระหว่างที่ทีมงานของผมจัดนะร้านขายของชำของผมนะฮะทนายเจมส์ไม่ได้มานาน ครับ ท่านบิ๊กเต่าก็ไม่ได้มาพักใหญ่นะฮะตอนนี้เราเป็นร้านขายของชำที่มี แน่ๆ ผลิตภัณฑ์มากมาย ครับผม แต่ผมวันนี้ฮะอยากจะแนะนำโครงการดีๆนะครับคุณผู้ชมทางรายการมีโครงการดีๆมาฝากผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับสำหรับผู้ประกอบการ SME ไทยฟังทางนี้เลยครับหรือใครที่ต้องการอยากจะขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์อันนี้คือโครงการดีๆตอนนี้มีโครงการจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับร่วมกับ Thailand Postmart ครับภายใต้โครงการไทยช่วยไทยครับที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบสแกน QR Code หน้าจอตัวนี้พิเศษสุดๆครับเพราะร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกนะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์มูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทนะฮะไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดสูงสุด 25,000 บาทนะ GP นะฮะ Gross Profit เนี่ยแบ่งรายได้ 0% ตลอดการนะฮะไม่มีการหัก GP ครับคุณผู้ชมโปรโมทผ่านไลฟ์คอมเมอร์สกับ KOL ด้วยนะครับซึ่งเป็น KOL ดังด้วยนะฮะช่วยเพิ่มยอดการขายให้กับร้านของท่านรองรับระบบ e-tax invoice ด้วยนะฮะและยังมีคูปองส่วนลดค่าจัดส่งให้อีกถึง 5,000 บาทนะครับผู้ประกอบการไทยท่านไหนที่มีของดีอยู่แล้วสินค้าเด็ดอยากเพิ่มยอดขายคุณผู้ชมฟังทางนี้ขยายฐานลูกค้านะครับและพาธุรกิจไทยไปโตบนแพลตฟอร์มออนไลน์ไทยนะครับนี่คือโอกาสสำคัญของท่าน
สมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 26 พฤษภาคมที่ถึงนี้นะครับสแกน QR Code ตอนนี้เลยฮะสแกน QR Code สมัครนะครับหรือไปที่เว็บไซต์ไทยช่วยไทย .net รีบสมัครด่วนนะฮะสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับคุณผู้ชมนี่คือโครงการดีๆไทยช่วยไทยเปิดโอกาสให้กับร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ของดีฮะสแกนครับโอเคมาพร้อมยังพร้อมนะครับนับมา 5 4 3 2 กลับมาในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับยังอยู่กับ2ท่านนะฮะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับแล้วก็ทนายความชื่อดังหน้าตาหล่อเหลานะครับท่านนิติธรแก้วโตนะทนายเจมส์นะฮะวันนี้มาแบ่งปันมุมมองในมุมของกฎหมายแบบเป็นกลางเอาตัวบทกฎหมายเป็นหลักนะครับส่วนการตีความอะไรยังไงคุณผู้ชมสามารถตีความได้ตามความคิดและข้อมูลที่มีแต่สุดท้ายยืนยันตรงนี้นะครับเราไม่ใช่ศาลเราไม่มีหน้าที่ในการตัดสินใครใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ท่านบิ๊กเต่านั่งอยู่ตรงนี้ท่านก็ไม่ใช่ศาลท่านเป็นตำรวจที่เก็บข้อมูลใช่ไหมครับพนักงานสอบสวนไปสืบสวนสอบสวนถ้าเห็นควรสั่งฟ้องสั่งฟ้องก็ว่าไปตามกระบวนการตามพยานหลักฐานต่างๆนะครับถ้าทำผิดมี157ด้วยใช่ไหมฮะของตำรวจเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนั่นคือหมายความว่าอนาคตของตำรวจเลยนะฮะชีวิตของตำรวจใช่มันจะมีพรบทวงหนี้อีกที่เขาพูดถึงนะไม่รู้ว่าแจ้งความข้อหานี้หรือเปล่าอย่างนี้คุณผู้ชมกรณีของคุณเก่งมาดามเก่งนะฮะกับคุณโทนบางแคนี่นะฮะตอนแรกเป็นเรื่องของคน2 คนตอนนี้ไม่ใช่ละดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของคุณโทนกับท่านบิ๊กเต่าแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นอย่างนี้ได้ท่านผมถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับด้วยความเคารพท่านจริงๆนะท่านก็สนิทกับพี่ป๋องสุพรรณอันนี้เป็นที่รู้กันถูกต้องไหมครับผมก็เคยสัมภาษณ์ท่านพี่ป๋องสุพรรณนะแล้วคุณโทนเนี่ยก็เหมือนเป็นน้องของคุณป๋องแล้วทำไมคนที่เป็นน้องผมจะมาฟาดฟันกับคนที่เป็นเพื่อนสนิทของลูกพี่เขาอะครับจริงๆผมก็งงๆว่าทำไมเป้ามันถึงเบียนมาทางผมทั้งที่ผมไม่ได้ไปบังคับขู่เข็นไม่ทำอะไรเลยก็คุยผมเคารพพี่ป๋องผมก็ต้องคุยกับโทนซึ่งเคยรู้จักมาก่อนโทนเคยให้พระผมนะทำไมผมจะต้องไปมึงกูหรือใช้คำหยาบไม่มีคำหยาบสักคำหนึ่งพูดกันอย่างพี่ๆน้องๆนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นพระนะไม่จำเป็นเลยทำไมเป้ามันต้องมาถึงผมแล้วทำไมถึงต้องเอาผมออกจากผมเชื่อว่าต้องมีคนทำอะไรอยู่เบื้องหลังทำไมเอาผมออกจากสมการตัวนี้แต่มันเอาออกได้แต่เรื่องสอบสวนกลางก็ต้องเป็นคนสอบอยู่ดีใช่ไหมผมในฐานะที่เคยถูกร้องขอความเป็นธรรมผมก็พูดในฐานะของเจ้าหน้าที่หรืออีกตำแหน่งหนึ่งผมคือรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็สามารถพูดเรื่องนี้ได้ในฐานะรองโฆษกแต่ผมไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องสอบสวนก็สอบสวนก็ให้ว่าไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องสอบสวนผมเชื่อว่าน่าจะไปอยู่ในมือของกองปราบแล้วก็มีคนดูแลแล้วนะครับส่วนผมตรงนี้ก็คงถ้ามาพูดก็พูดในเรื่องของเจ้าที่ที่มาร้องขอความเป็นธรรมผมผู้เสียหายที่มาร้องขอความเป็นธรรมก็คือคุณเก่งแล้วในฐานะที่ผมเป็นรองโฆษกนะครับโอเคมันประหลาดไหมอยู่ดีๆมาพุ่งเป้ามาที่ท่านบิ๊กเต่าคือท่านมั่นใจว่าท่านไม่ได้ไปข่มขู่เขาไม่มีหรอกครับ 30% ค่าคอมมิชชั่นถ้าทวงหนี้ได้ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีหรอกครับคือหน้าที่ผมไม่ใช่เป็นหน้าที่เจ้าพนักงานทวงหนี้ผมเป็นตำรวจผู้พิทักษ์รักษากฎหมายผู้ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับคนที่เข้ามาหาผมเนี่ยผมสโลแกนอยู่แล้วความยุติธรรมไม่ต้องร้องขอนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้จากผมเนี่ยก็คือความพึงพอใจกลับไปหรือรอยยิ้มกลับไปนะครับเราช่วยทุกคนแม้กระทั่งคนที่ยากจนเดินมาพบผมเนี่ยผมโอเพ่นเลยผมให้เข้ามาได้เลยนะครับแม้คนรวยคนจนมาได้หมดผมรับหมดเหมือนเป็นสถานีหนึ่งสถานีตำรวจหนึ่งก็ได้อยู่บนชั้น27เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรงานผมเยอะผมไม่จำเป็นจะต้องไปทะเลาะคนอื่นเพราะว่าวันนั้นก็มีคำพูดของผมบอกงานผมเยอะโทนถ้าคุยกันได้ก็คุยกันไปพี่มีงานอื่นเยอะคำพูดนี้ยังมีอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้น
ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันย้อนกลับมา แล้วทำไมมันมีวันมาฆบูชาครั้งที่2ด้วย มาฆบูชาที่ท่านพูดนะฮะทีมงานเปิดภาพเองได้ไหมมาฆบูชามันคืออะไร คุณผู้ชมบางท่านที่อาจไม่ได้ติดตามอาจจะงงนะมาฆบูชาแปลว่าอะไรมันคือกลายเป็นที่ฮือฮาเล็กน้อยเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ เหมือนคนที่ผมเคยดำเนินคดีอยู่3-4 คน 3-4 คนมาอยู่ที่มันกองบัญชาการสำนักงานตำรวจสอบสวนกลางมาด้วยไม่ได้นัดหมายหนึ่งในนั้นคือท่านบิ๊กโจ๊กท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจใช่ไหมฮะอดีตรองผบตรนะฮะตำรวจแห่งชาตินี่นะครับคุณผู้ชมท่านมานักข่าวก็งงเหมือนกันนะเฮ้ยมาได้ยังไงตอนแรกสงสัยงงแต่ท่านมาในคดีอื่นนะท่านให้ความเป็นธรรมกับท่านก็บอกว่ามาคดีที่ท่านถูกลูกน้องอดีตลูกน้องบอกว่าตบบ้องหูอะครับอันนั้นก็มาตามนัดหมายตามอะไรก็ว่าไปมาให้ข้อมูลนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่มาคือคุณอัจฉริยะ ใช่ เรืองรัตนพงศ์ ครับ ก็มาโผล่ตัวนี้เราไม่มีภาพใช่ไหมคุณอัจฉริยะไม่มีนะไม่เป็นไรส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะ เอกสายไหม คุณเอกสายไหมคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ ซึ่งทั้งสามท่านนี้มาอยู่ที่ตึกนั้นในวันเดียวกันคือเมื่อวานนี้ ครับก็เป็นเรื่องที่เราเคยบังคับใช้กฎหมายทุกคนนะครับ ทนายเจมส์มันฟังดูในมุมของนักกฎหมายพยายามในการที่จะให้คนนี้เป็นคู่ขัดแย้งจะได้ถูกออกไปจากสมการ แล้วไงครับแล้วคดีอาญามันจะระงับเหรอครับหรือไงผมไม่เข้าใจ มันก็ยังต้องเดินต่อถูกไหม เดินต่ออยู่แล้วครับ เพียงแต่ผมคือบางครั้งเนี่ยบางทีเขาอาจจะคิดว่าพนักงานสอบสวนชุดนี้ถ้าอยู่ภายใต้อำนาจของการบังคับบัญชาของบิ๊กเตานะครับพนักงานสอบสวนชุดนี้อาจจะเกรงใจแล้วก็สอบสวนเอ็นไปทางผู้เสียหายหรือเปล่า อันนี้เขาสามารถคิดได้ถูกต้องไหม คิดได้เขาอาจจะขอย้ายไปตรงอื่นที่เขามั่นใจว่าพนักงานสอบสวนจะให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับแต่ผมบอกเลยว่าพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดนะครับผู้ต้องหาในขณะเดียวกันมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้เขาด้วยสองฝั่งนะครับดังนั้นผมคิดว่าไปหาใครเขาก็ให้ความเป็นธรรมได้หมดแหละครับโอเคอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เองคุณโทนหลังจากที่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับปรากฏคุณโทนเนี่ยไปเจอสื่อที่ไหนนะฮะที่สนพหลโยธินนะได้มีการให้สัมภาษณ์และบอกให้สื่อไปตามเรื่องลูกหนี้ที่โดนทำร้ายด้วยแถมบอกด้วยว่ามีหลายรายที่โดนซึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับนี่ภาพนี้ใช่ไหมนี่คือวันนี้นะฮะคุณผู้ชมแต่ที่มันไปสอดคล้องกับเมื่อวานนี้คุณนัทแฟนพันธ์แท้ที่มาในรายการเมื่อวานนี้คุณธนัทแฟนพันธ์แท้ที่มานั่งอยู่ในรายการถกไม่เถียงเมื่อวานเนี่ยคนเนี้ยเขาให้ข้อมูลเขาเป็นเซียนพระเหมือนกันนะเขาบอกเขารู้จักทุกคนในสมการนี้หมดเลยอะแล้วเขายังหวั่นๆอยู่เลยนะว่าไอ้เช็คที่มีการโอนไปโอนมาเนี่ยอาจจะมีเช็คของเขาอยู่หรือเปล่าจำนวน11 ล้านเขายังไม่แน่ใจว่าเขาจะโดนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมแต่คุณนัทบอกอย่างนี้บอกว่ามันมีกรณีการอุ้มเซียนพระที่เป็นลูกหนี้ไปทำร้ายร่างกายเขาพูดเลยนะครับว่ามีคนหนึ่งโดนทำร้ายร่างกายจนตาเนี่ยเกือบบอดแถมมีเซียนพระที่ชื่อมหาหนึ่งกลายเป็นวันนี้ออกมาเปิดใจในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของพี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์หมาแก่นะครับแล้วก็แมวสาวคุณอมรรัตน์มหิทธิรุกนะฮะและบอกว่าเคยถูกเครือข่ายของเข้าใจว่าน่าจะเป็นเครือข่ายของมาดามเก่งหรือเปล่าพาไปนั่งรถเล่นแล้วก็มีภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมด3ภาพที่เขาเปิดในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะครับขอบคุณข้อมูลตรงนี้จากขออนุญาตพาดพิงถึงพี่ดนัยนะครับมันเลยไปสอดคล้องกันไงครับท่านบิ๊กเต่ามีข้อมูลตรงนี้ไหมฮะด้วยความครบก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะว่ามันมีการอุ้มไหมคืออย่างนี้ผมเนี่ยยังไม่รู้เรื่องนี้แต่ได้ข่าวมาแต่ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นตำรวจวงการพระมันวุ่นวายน่าดูเลยมันควรชำระสะสางมันควรมาจัดการเพราะว่าคนเนี่ยถูกโกงไปเพราะเซียนพระเนี่ยก็หลายคนภาวนาตัวมาเป็นตัวเองติดคุกติดตารางนะไม่มีความรู้อะไรก็ภาวนามาเป็นเซียนพระวันหนึ่งก็ใช้วิชาความรู้ที่ไปร่ำเรียนมาในบางขวางหรืออะไรพวกนี้แล้วก็เข้ามาก็มาโกงเกินเขาเรียกว่าเกเรในวงการพระผมว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้ามันมีการไปทำร้ายทำเลยอะไรกันยิ่งถ้าเป็นส่วนของคุณเก่งหรือ
เช็คได้ว่าเป็นคุณเก่งก็ดำเนินคดีคุณเก่งเลยนะครับ มันจะได้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย ผมเป็นกลางอยู่แล้วใช่ไหมแล้วใครที่มันเกเรก็ดำเนินคดีไปผมว่าควรจะชำระสาสางนะผมว่าแล้วก็วัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ยผมมีความคิดเห็นว่ามันน่าจะขึ้นทะเบียนนะมันน่าจะขึ้นทะเบียนมันน่าจะมีราคามันน่าจะมีอะไรหมายถึงว่าให้มันเป็นมาตรฐานอย่างนี้ ใช่ ใช่ไหม ใช่ อันนี้คือความตั้งใจของท่านคืออยากจะล้างบาง ใช่ วงการพระแบบนี้เหมือนกับที่ท่านเคยพยายามล้างบางวงการวัดนี่นะฮะที่ท่านไปลุยจับ ชำระสาสาง ชำระสาสางโทษที สิ่งไม่ดี คำรุนแรงชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไป ใช่ อยากทำอย่างนั้นเหรอฮะ ผมว่าน่าทำนะมันมีเรื่องเหตุกันแล้วเนี่ยก็มันเป็นชนวนที่สังคมควรที่จะเข้ามา เพราะว่าพระเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรา ทุกคนทำมาหากินกับพระ มีทั้งมิจฉาชีพมีทั้งเซียนพระที่เขาซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องแยกกันไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยต้องชำระสาสางไอ้พวกที่ชอบเอารัดเอาเปรียบใช้ปัญญาทุจริตเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาคดโกงอะไรเขาเนี่ยผมว่ามันถึงเวลาที่น่าจะชำระสาสางนะ งั้นผมเอาคดีนี้ช่อโกงเป็นปกติระใช่หรือไม่ ผมมองดูจากเหตุผลที่ผมได้ฟังมาคร่าวๆมันเกิดเหตุการณ์ในการใช้ข้อความอันเป็นเท็จหลอกลวงผู้เสียหายเนี่ยไปหลายครั้งมันไม่ใช่ครั้งเดียวหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วก็เช็คเด้งหลอกแล้วก็เช็คเด้งหลอกแล้วก็เช็คเด้งแม้กระทั่งทำสัญญานี่ยังหลอกเลยครั้งสุดท้ายเนี่ยทำสัญญารับสภาพหนี้เหรอ ใช่ก็บอกว่าพระมีมูลค่า 400-500 ล้าน จริงๆไปเช็คได้40 ล้านแต่ด้วยความเคารพนะครับด้วยความเคารพอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับคุณโทนนะเพราะคุณโทนบอกเองนะฮะสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้พระเนี่ยที่บอกว่ามูลค่า 400-500 ล้านนะผมไม่ได้เป็นคนประเมินนะคนประเมินคือคนของคุณเก่งเองประเมินแล้วเป็นคนประเมินเสร็จปุ๊บแล้วทำอะไรนะเช็คลิสต์ด้วยนะใช่ไหมทำเป็นชิ้นเช็คลิสต์ว่าไอ้พระองค์นี้เท่าไหร่พระองค์นี้เท่าไหร่แล้วรวมกันเนี่ยครอบคลุม180 ล้านไหมครอบคลุมเขาถึงรับไปไงครับผมไม่ได้เป็นคนบอกนะว่าไอ้พระ150 กว่าองค์เนี่ยว่ามันมีมูลค่า 400-500 ล้านแต่เป็นคนของคุณเก่งเองนี่เขาพูดแบบเนี้ยคือคุณโทนคุณก็ไปสู้ไปแก้ตัวกับคุณเก่งเขาเองในเรื่องนี้นะตำรวจไม่ยุ่งหรอกคุณจะใครจะประเมินใครบางทีมันมีเรื่องกันบางคนก็ไม่อยากยุ่งก็ให้คู่กรณีเขาว่ากันไปคู่กรณีเขาก็ฟังถ้าคู่กรณีเขายอมก็ยอมใช่ไหมผมว่าบางทีเนี่ยถ้าพูดฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็จะไม่เป็นธรรมการประเมินเนี่ยฝ่ายหนึ่งก็อ้างว่าคุณโทนประเมินอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าคนใกล้ชิดดีสิถ้าคนใกล้ชิดหรือคนที่มีรู้เห็นกับคุณโทนมาประเมินด้วยก็จะได้ดำเนินคดีคู่กันไปเลยถ้ามีหลักฐานใช่ไหมเฮ้ยมันต้องแฟร์ๆดิมันต้องโดนทั้งหมดใช่ไหมเพราะงั้นมันช่วยกันเดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปดูเส้นเงินมีพันกันไหมอะไรกันไหมยังไงใช่ไหมก็ต้องเอาเข้าไปรับโทษให้หมดใช่ไหมต้องทำทนายจะพิสูจน์จะพิสูจน์ยังไงว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จในกรณีแค่กรณีนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขากำลังจะบอกไงว่าไอ้มูลหนี้180 ล้านแต่พระที่เอามาเนี่ยฝั่งหนึ่งบอกว่าเฮ้ยก็เขาบอกว่า400-500 ล้านไงฉันเลยเชื่อเพราะฉันไม่มีความรู้พระฉันก็เลยเอามาค้ำเอามาเป็นตัวค้ำปรากฏว่าฉันไปเช็คเฮ้ยมันแค่40 ล้านนี่หว่ามันไม่ถึงนี่หว่าแต่อีกฝั่งนึงอ่ะบอกเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้ประเมินคนที่ประเมินคือคนใกล้ตัวคุณอ่ะเอาง่ายๆคุณต่อเต่าคุณตีใช่ไหมเป็นคนประเมินนี่แล้วคุณรับได้เนี่ยว่ามันครอบคลุม180 ล้านคุณเอาไปแล้วคุณจะมาบอกได้ไงว่าผมประเมินครับมันแบ่ง3ช่วงครับช่วงแรกเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นการพูดคุยกันปากเปล่าระหว่างคุณเก่งกับคุณโทนนะครับซึ่งคุณเก่งก็ต้องไปพิสูจน์ว่าคุณโทนพูดที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ที่เขาอ้างว่ามูลค่าพระเนี่ยมัน400-500 ล้านประเด็นที่1ก่อนประเด็นที่2ที่คุณโทนพูดว่าคนของคุณอ่ะประเมินพระนะครับคำว่าประเมินเนี่ยประเมินว่า450 ล้านหรือประเมินว่า180คนละอย่างนะอันนี้เขาผมยังไม่รู้ว่าเขายืนยันตรงส่วนไหนเพราะเขาพูดกำกวมอยู่ตรงนี้นะครับอันที่3ครับณวันประเมินไอ้ตัวนี้คือการประเมินณวันที่มีการทำสัญญากันเนาะ
อันนี้เหตุการณ์ที่2แล้วนะ เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นก็คือในช่วงนั้นนะ โอเคราคาที่เขาประเมินคือราคาณวันที่ทำสัญญา แล้วคราวนี้ประเด็นต่อมาคือ ราคาณวันที่เขาเอาไปประเมินล่าสุดนี้คือราคาเมื่อกี่ปีที่ผ่านมาแล้ว ราคาผ้ามันขึ้นลงนะอันนี้ผมพูดแฟร์เลยผมพูดกลางๆราคาณวันประเมินก็อาจจะเป็นราคาหนึ่งราคาณวันที่เขาเอาไปประเมินก็อาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งก็ได้ โอเคต่อให้ไม่ถึง400-500 ล้านต่อให้ ถูกครับ เอาเป็นว่าประเมินแล้วมันครอบคลุม180 ล้านแล้วกันเอางี้ๆถ้ามันครอบคลุม180 ล้านณวันนั้นแต่มาวันนี้มันจะล่วงลงเหลือแค่40 ล้านเองเหรอ อันนี้คือความเสี่ยงของเจ้าหนี้เอง อันนี้คือความเสี่ยง อ๋อเหรอ นะครับสาระสำคัญเนี่ยคืออย่างนี้ครับ ผมต้องมองอย่างนี้ก่อนว่ามันมีอยู่ 2 ประเด็นหลักที่ผมมองอยู่หลักๆ เลยหนึ่ง โอเค คุณเก่งเนี่ยเขาเคยได้ผลประโยชน์อะไรจากคุณโทนหรือเปล่า อ่าฮะ ถึงเชื่อว่าพลังชุดเนี้ยมัน400-500 ล้าน อ่าฮะตามที่เขาอ้างอ่ะ อันที่หนึ่ง อ่า อันที่สองมีการไว้เนื้อเชื่อใจอะไรกันหรือเปล่า โดยที่ไม่มีคำพูดอะไรกับเอาเชื่อใจเอามาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วใครกล่าวอ้างคนนั้นนำสืบ เมื่อคุณเก่งบอกว่าคุณโทนพูดว่ามีคนรอซื้ออยู่400-500 ล้าน เขาต้องพิสูจน์ ก็ต้องเอาหลักฐานมายืนยันว่าพูดที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ มีแชทไหมมีคลิปเสียงไหมมีพยานยืนยันหรือเปล่านะครับท้ายที่สุด ศาลก็จะเป็นคนวิเคราะห์พฤติการต่างๆว่าในขณะที่การที่เซ็นสัญญาฉบับนี้นะครับใครเสียเปรียบใครได้เปรียบ ถ้าคุณเก่งได้เปรียบนะครับคุณเก่งก็อาจจะฟังไม่ขึ้น แต่ถ้าคุณโทนได้เปรียบ คุณเก่งอาจจะเป็นเหยื่อจริงๆก็ได้เข้าใจไหมครับผมเคยเจอผมเคยฟ้องมาหลายเคสนะที่มีสัญญาเงินกู้มีสัญญารับสภาพหนี้มีสัญญาร่วมลงทุนศาลลงโทษหมดครับศาลไม่ได้ดูเอกสารครับพี่ศาลไม่ได้ดูเอกสารในคดีอาญานะเพราะศาลมองว่าศาลไปดูว่ามันมีการหลอกลวงก่อนหน้านั้นไหมหลอกลวงแล้วเชื่อจึงเข้าทำสัญญาเมื่อหลอกลวงเมื่อสัญญานี้เกิดจากการหลอกลวงให้เชื่อแล้วเข้าทำสัญญาสัญญานี้ตกเป็นโมฆะทันทีเขาเรียกว่าใช้กลช่อฉนหลอกลวงผู้อื่นให้เข้าทำสัญญาตกเป็นโมฆะทันทีแต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ไงว่าหลอกลวงจริงหรือเปล่า ใช่ผมเคยเจอบางเคสมีสัญญามีอะไรนะถ้าไปขึ้นศาลคนเดียวเลยเนี่ยค่ะเขาหลอกหนูให้ทำสัญญาศาลยกฟ้องเลยศาลไม่เชื่อศาลไม่เชื่อเพราะเขาก็ต้องวิเคราะห์ว่าคุณมีความรู้ไหมคุณมีคนที่อยู่ข้างๆคุณไหมคนนี้จะหลอกคุณได้หรือเปล่าอย่างนี้ศาลต้องวิเคราะห์อย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่เขาหลอกแบบนี้หลายๆคนซ้ำๆเขาเรียกว่าพฤติการออกพฤติการแสดงออกเห็นถึงเจตนาถ้าเขาหลอกแบบนี้ถ้าเขาทำแบบนี้ปกติธุระได้ใช่ไหมไม่ใช่เขาจะมองถ้ามีพฤติการแบบนี้หลอกซ้ำๆแบบนี้ให้เขาทำให้คนอื่นหลอกคนอื่นให้เขาทำสัญญาแบบนี้หลายๆคนศาลจะมองว่านี่คือพฤติการแสดงเห็นเจตนาว่าคนนี้เขาไม่ได้มีเจตนาจะเอาของที่มีมูลค่ามาค้ำประกันหรอกแต่ทำเพื่อให้มันหลุดคดีอาญาแค่นั้นเองอันนี้ควรจะเป็นปกติธุระไหมเป็นปกติธุระเนี่ยอย่างนี้ง่ายๆเลยท่านเห็นท่านทนายเห็นด้วยกับเห็นด้วยคือท่านพี่เต่าบอกว่าเหมือนกับว่ามันจะเป็นปกติธุระนะแต่ผมไม่ได้ฟันธงเพราะสุดท้ายก็ต้องรอพนักงานสอบสวนในการแจ้งความดำเนินคดีถูกต้องไหมท่านด้วยความเคารพนะแต่ว่าถ้ามันดูทรงเนี่ยทนายเจมส์มองว่าครั้งเนี่ยมันเป็นปกติธุระไหมครับผมอย่างนี้ครับเท่าที่ติดตามข่าวคำว่าเป็นปกติธุระในมุมมันมี2มุมนึงเนี่ยมองว่าการหลอกลวงตั้งแต่2ครั้งขึ้นไปตั้งแต่1ครั้งขึ้นไปถือว่าเป็นปกติธุระแล้วคือหลอกมากกว่า1ครั้งแหละถือเป็นปกติธุระแต่ในมุมของผมมองว่าการที่จะมองว่าเป็นปกติธุระเนี่ยมันต้องหลอกเป็นอาชีพหรือเปล่านั่นหมายถึงเขาไม่ได้ทำอาชีพอย่างอื่นนะเขาหลอกเป็นอาชีพอันนี้ในมุมผมนะหลอกเป็นอาชีพหมายความว่าหลอกคนนี้แล้วไปหลอกคนนั้นแล้วก็มาหลอกคนนี้หลอกไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ทำงานอื่นนะหรือสามารถที่จะหลอกคนเดียวกันหลายๆครั้งถือว่าเป็นก็ได้ช่อโกงปกติธุระได้ไหมก็ไม่มีหน้าที่การทำงานอื่นไม่มีรายได้อื่นเลยหลอกอย่างเดียวแบบนี้หรือเปล่ามันก็ต้องว่ากันไปครับเพราะอย่าลืมว่าคำว่าหลอกลวงช่อโกงเป็นปกติธุระเนี่ยมันอยู่ในพรบฟอกเงินมันไม่ได้อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาเพราะนั้นมันยังไม่มีคำนิยามโอเคครับทีมงานครับเอารายชื่อ9รายชื่อที่มีกรณีกับท่านคุณมาดามเก่งนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ท่านบิ๊กเต่าดูนิดหนึ่งผมจะถามท่านบิ๊กเต่าเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะรายชื่อนี้9รายชื่อที่นะฮะเป็นเซียนพระที่เป็นลูกหนี้มาดามเก่งท่านบิ๊กเต่าครับตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหาแล้วทั้งหมด3 คนถูกต้องไหม
2 คน ไอคนที่ 3 นี่คือยังไม่รู้ใช่ไหมเพราะคนที่ 3 เข้าใจว่าคุณโทนเข้าใจว่าเป็นเขา ตอนเนี้ยผมถามพนักงานสอบสวนใหม่แล้ว อืม มีการร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีทุกคน แต่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว 2 คน คุณโทนอยู่ในกลุ่มผู้ถูกร้องทุกข์ด้วย อ่ะแยกกันนะ คนที่โดนร้องทุกข์ทั้งหมดโดนร้องทุกข์ โดนหมดแล้ว แต่ตำรวจพอร้องทุกข์มาเสร็จปุ๊บตำรวจก็ต้องไปหาข้อมูลหลักฐานต่างๆ เพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหา ใช่ ตอนเนี้ยที่ตำรวจมีหลักฐานพอแล้วที่จะแจ้งข้อกล่าวหาคือ 2 คน 2 คน แสดงว่ายังไม่ใช่ 3 คนที่ 3กำลังจะมา กำลังจะมา 3 4 5 6 เดี๋ยวท่านครับ จะมี 3 4 5 6อะฮะ ก็มันก็ต้องมีเพราะเขาร้องทุกข์ไว้ต้อง9 คน ร้องทุกข์ไว้ก่อนได้แต่ว่าหลักฐานมันไปถึง 3 4 5 6 เลยเหรอฮะ ทุกคนมีพยานหลักฐานหมดแหละนะครับเพียงแต่เรื่องนี้มันสลับซับซ้อนบางทีทำเป็นคนเดียวบางทีทำเป็นกลุ่มบางทีอย่างโทนเนี้ยส่วนใหญ่จะแยกทำนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เวลาเราสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยการทำเป็นกลุ่มเนี่ยแล้วเป็นขบวนการเนี่ยมันอธิบายยากมากฝ่าจะเคสหนึ่งจ็อบหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังมุ่งไปที่ตัวบุคคลที่เป็นการกระทำผิดที่มีหลักฐานจริงๆแต่ละกรรมแล้วเดี๋ยวค่อยไปขยายสอบว่าขยายข้างมีใครบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อยเอามารวมอีกทีหนึ่งไม่งั้นมันทำไม่ได้ เพราะว่ามันมีหลายคน มันเหมือนเป็นใยแมงมุมอย่างนี้เหรอครับ ใช่มันพันกันไปพันกันมา เพราะฉะนั้นเขาก็เล่นคดีเดี่ยวๆก่อนที่สามารถที่จะเป็นพยานหลักฐาน แบบชัดเจน เลยชัดเจนเป็นคนไป เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าวันนี้จะมีการตั้งเป็นคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาแล้วก็จะทำเรื่องนี้แบบจริงจังนะครับเป็นรูปเป็นร่าง เพราะฉะนั้นสำนวนก็คงจะไปไวหน่อยนะครับ มีมากกว่า 9 คนไหมครับ มันเป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน อาจจะมากกว่าก็ได้เดี๋ยวบางคนอาจจะโดนลักทรัพย์รับของโจรก็ได้เดี๋ยวอาจจะโดนหลายเรื่องเดี๋ยวก่อนนะครับมันมีอย่างเคสของคุณต้อมนครสวรรค์เนี่ยยังโดนลักทรัพย์เลย แต่ช่อโกงเนี่ยยังไม่โดน แต่กำลังจะโดนคุณต้อมนี่600 ล้านนะคุณต้อม600 ล้านโอเคเพราะเมื่อวานนี้คุณนัทแฟนพันธ์แท้ที่มาอเมริกาเนี่ยเขาบอกผมก็ถามว่าเฮ้ยเนี่ย9 คนมันจบแค่นี้หรือเปล่าคุณนัทบอกเขานั่งคำนวณเลยนะเขานั่งเปิดโพยเขาได้นะใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยเขานั่งเปิดดูแล้วเขาก็นั่งดูลิสต์ไอ้9 คนแล้วบอกว่าพี่ผมว่ามัน15 คนนะแสดงว่าคุณนัทเองตัวเขาเองก็รู้นะครับเพราะเขาบอกเขารู้จักทุกคนอ่ะเขารู้จักพวกนี้ทั้งหมดนี่แหละแล้วเขารู้สตอรี่ทั้งหมดเลย1 2 3 4 5และแม้แต่ตัวเขาเองเขายังเสียวอยู่เลยว่าเขาจะอยู่ในลิสต์รายชื่อหรือเปล่าคือ9 คนเนี่ยชัดเจนเราถึงได้ร้อง เพราะเขามีหลักฐานชัดเจนแล้วส่วนมันจะขยายไปถึงตรงไหนยังไงเนี่ยจะเพิ่มไปตรงไหนก็เดี๋ยวก็ว่าอีกทีหนึ่งมันเป็นเรื่องของพนักงานสืบสวนสอบสวนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้คือ9 คนที่ศาลตั้งต้นโอเคศาลโอเคอย่างนี้ผมเอาแค่กรณีของคุณโทนกับมาดามเก่งกับท่านที่เป็นกรณีกันท่านคิดว่าเรื่องนี้มันสามารถที่จะหรือมันสายเกินคุยละมันไม่ได้ละมันก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการแล้วไม่สามารถที่จะมานั่งไกลเกลี่ยใจผมอ่ะเราก็ต้องให้สิทธิ์ของผู้เสียหายครับแต่ดันขยายวงกว้างมาทำความเสียหายให้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องอีกหลายคนทั้งผมทั้งอัยการทั้งคนถือแฟ้มที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยที่ทำธุรการก็โดนแจ้งข้อหารวมเหมารวมไปทั้งทนายก็โดนผมว่ามันเลอะเกินไปหรือเปล่าอ่ะทนายเขาก็เป็นมาเขาก็มาเจรจาเขาไม่ได้มาผิดอะไรด้วยใช่ไหมผมว่ามันเลอะถ้าจะแจ้งก็แจ้งผมคนเดียวก็ได้นี่ใช่ไหมหรือจะแจ้งคนอื่นแล้วคุณเก่งเกี่ยวอะไรต้องโดนแจ้งด้วยเหรอผมว่ามันเยอะไปเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ท่านโดนแจ้งแล้วใช่ไหมครับแจ้งท่านโดนฟ้องแจ้งที่สน.พหลโยธินแต่หมายถึงว่าที่ผบตรที่ร้องเนี่ยท่านโดนร้องเรียนเรื่องนั่นร้องเรียนด้วยแล้วมาแจ้งด้วยโดนเรียบร้อยหลักฐานชัดเจนเนี่ยมันขยายวงออกมาแล้วทำให้ผมเสียหายหรือคนอื่นเสียหายเนี่ยมันคงจะ
อาจจะจบด้วยตรงนั้นก็คงจะน่าจะไม่ใช่ผมเสียหายนะ ผมทำงานมาผมมีบรรทัดฐานการทำงานที่ไม่เคยทุจริตคอร์รัปชันอะไร แล้วมาทำให้เสียหายเงี้ย ผมถามนอกรอบด้วยครับ คือการที่ท่านถูกร้องเรียนนะครับมีผลต่อการตำแหน่งอะไรอย่างนี้ไหมครับ จริงๆถ้าผู้บัญชาเอาเข้าพิจารณาบางทีก็มี แต่การสอบสวนเนี่ยฝ่ายจะเสร็จว่ามีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมันทำให้การพิจารณาเนี่ยมันยังไม่รู้ผลก็อาจจะมีผล แต่ก็แล้วแต่ผู้บัญชาว่าจะคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงก็ต้องผู้บัญชาเป็นคนผู้บัญชาผู้ข้าบัญชาเป็นคนพิจารณา เพราะฉะนั้นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเสียหายนะต่อชื่อเสียงต่อหน้าที่ราชการหรืออะไรพวกนี้นะครับเขาไม่รู้หรอกเขาฟ้องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ผมว่ามันก็ต้องพิจารณาแล้วว่าการที่เขาอยากจะจบเรื่องนั้น แต่ความเสียหายเนี่ยมันขยายวงมาหลายส่วนเหลือเกินเพราะฉะนั้นคุณโทนก็ต้องรับส่วนนี้ไปนะครับ เพราะว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมถ้าเราดูเคสนี้จริงๆมันในวงการพระเก้าเซียนพระเนี่ยนะฮะมันซับซ้อนมากนะผมเข้าใจท่านนั้นเลยแต่ถ้ามาดูแค่กรณีของคุณเก่งมาดามเก่งกับคุณโทนจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่สามารถที่จะคุยกัน เพราะว่าถ้าสมมติช่อโกงกันแล้วมันสามารถยอมความกันได้ถูกต้องไหมระหว่างคนสองคนเป็นที่ความพอใจของคนสองคนแหละไปไกลเกลี่ยกันถูกต้องไหมถ้าความยังไม่ปรากฏนะเพราะมันเป็นปกติธุระนะใช่ถ้าความไม่ปรากฏว่าถ้าเขาสองคนก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะบานปลายถึงวันนี้ถูกต้องครับแต่การที่อยู่ดีๆมีตำรวจบิ๊กถูกลากเข้าไปตรงนี้ด้วยแล้วไปร้องเรียนผบ.ตร.ไปแจ้งความที่สน.พหลโยธินมันฟังดูตลกมันไม่ใช่ตลกนะมันฟังดูแปลกๆนิดนึงครับฟังดูแปลกๆนิดนึงหลายท่านก็ทักมาว่าเฮ้ยเนี่ยเราเขียนชื่อซ้ำๆอยู่หลายครั้งนะคนเนี้ยครับหมายถึงว่าไม่ใช่คนเดียวกันที่เขียนนะแต่ว่ามีชื่อคนนี้ปรากฏอยู่หลายครั้งเนี่ยที่ผมอ่านคอมเมนต์นะก็คือท่านรองผู้บัญชาการอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านสุรเชษฐ์หักพานด้วยความเคารพท่านนะฮะเพราะถ้าติดตามข่าวสารก็จะใช้คำว่าไม้เบื่อไม้เมาระหว่างท่านโจ๊กกับท่านบิ๊กเต่าหรือเปล่าผมไม่แน่แต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมตีความนะครับแต่คุณอัจฉริยะก็เป็นหนึ่งในคู่กรณีหรือเปล่าผมไม่รู้เขาจะเรียกคู่กรณีหรือเปล่าไม่แน่ใจอัจฉริยะกับผมก็คุ้นเคยกันนะก็คุยอะไรกันรู้เรื่องนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความผิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมก็บอกกันแล้วว่าเรื่องความผิดก็ความผิดแต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับเราก็ยังคุยกันได้เป็นพี่น้องกันได้นะครับท่านเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลังในการบงการเพื่อที่จะให้มันเกิดเหตุไม่มีหลักฐานยังไม่อยากพูดแต่ไม่รู้ว่าแค่สงสัยว่าวันมาฆบูชามีวัน2 วันหรือเปล่าสงสัยเฉยยังไม่มีหลักฐานเรายังไม่อยากพูดถ้ามีหลักฐานชัดเจนไม่ว่ากันโอเคท่านจะฟ้องโทนกลับไหมครับคุณโทนผมไม่อยากฟ้องแต่เขาทำให้ท่านเสื่อมเสียถ้าท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงจริงๆเข้าใจว่าท่านเป็นตำรวจท่านผู้ใหญ่นะแต่เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนว่าเราควรจะทำยังไงจริงเสียเวลาในการที่จะมาฟ้องคนประเภทนี้ให้กฎหมายเขาดำเนินการเดี๋ยวให้คดีเขาดำเนินการว่าใครผิดใครถูกแต่เรื่องนี้มันดูง่ายนะยังไงใครผิดใครถูกก็ว่าไปดูว่าใครเป็นคนเสียหายดูแค่ว่าผู้เสียหายเป็นใครผู้ได้รับผลประโยชน์เป็นใครมันก็รู้แล้วว่าใครถูกใครผิดไม่ต้องไปมองใครอ่ะไม่ไปมองเยอะคุณเก่งเขาสูญเสียไป1,000-2,000 ล้านพวกที่อยู่รอบข้างหรือเข้ามาเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยก็คือ9เซียนพระที่มีแล้วเนี่ยพอมีเรื่องมาเนี่ยเมื่อวานมีข่าวหลายคนทยอยแสดงตัวเอาเงินมาชดใช้เพื่อไม่อยากมีเรื่องทยอยเข้ามาหาพี่เก่งอ่ะครับก็เป็นเรื่องของผู้เสียหายไปครับอ๋อนี่คือข้อมูลที่ท่านได้มาครับโอเคก็มันเกิดขึ้นจริงโอเคนั้นเขาก็เคลียร์ไปเรื่องของเขาส่วนจะมีเรื่องอะไรยังไงมันก็เป็นความวุ่นวายของขบวนการที่มีการ
ซื้อขายมีการหนี้เนออะไรกันก็ว่ากันไปนะเป็นเรื่องของกฎหมายก็ว่ากันไปใครเกี่ยวข้องส่วนไหนก็ว่ากันไป โอเค เพราะฉะนั้นความวุ่นวายตัวเนี้ยมันก็นั่นแหละ มันก็ควรชำระสาสารนั่นแหละเนี่ยครั้งเนี้ยผมอยากจะให้ผู้เสียหายเนี่ยจริงๆเขาไม่เสียดายเงินนะผมดูอะ หมายถึงคุณเก่งมาดามเก่ง วันเนี้ย ไม่เสียดายเงิน เหมือนเป็นการที่จะไม่พอใจมากที่น้องรักเขาที่เขารักเขาเมตตาเนี่ยอย่าลืมนะไม่มีคนไหนหรอกขายของให้แล้วอีก10 เดือนเช็คใบแรกค่อยๆไปขึ้นน่ะ จริง มันคือการให้สภาพคล่องเรื่องเงินต่างๆ กับเขาไปใช้ในการหมุนเวียน ไม่มี นี่น้องมีอะไรก็คุยมาคำเดียวนักเลงจบนะ โอเคเท้าความนิดหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมไม่เข้าใจกรณีนี้สั้นๆนิดเดียวเลยนะครับบอกว่าตีเช็คล่วงหน้า10 เดือนแล้วค่อยไปขึ้นเงินอะความหมายคือน่าจะหมายถึงรถเบนซ์เล่คันแรก ทั้งหมด เลยเหรอฮะ ทั้งหมด แต่ว่าที่มันเริ่มต้นรู้จักกันคือเริ่มต้นจากเบนซ์เล่คันแรกก่อน สัญญาณกับน้องโทนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะน้องโทนเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษ เป็นน้องรัก10 เดือนค่อยมาจ่ายพี่ เอาเงินไปก่อน10 เดือนค่อยเริ่มจ่ายงวดแรกอย่างนี้ ก็สั่ง อ่า เอาของไป อ่า ของก็ไปขายได้ไปหมุนเวียนได้ทำอะไรได้ แต่เช็ค10 เดือนค่อยจ่ายใบแรก มีที่ไหนไม่มี ก็เปรียบเสมือนรถเบนซ์เล่คันแรกที่เขาขายไปพร้อม ไม่ กับ มี ทะเบียนตองโฟก้า ขายไป2 คัน เบนซ์เล่ขายไป2 คัน ซีรีส์7 คันเนี่ย โอเค ทะเบียนโฟ1โฟ7 ครับ อ่า ยังอยู่รถยังอยู่ อ่าฮะ รถยังอยู่คันหนึ่ง ฮะ แต่นาฬิกาเนี่ยก็อยู่ อืม มันน่าช้ำใจอ่ะน้องรักหักเหลี่ยมโหด อันนี้คือมุมของคุณเก่งเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้น ใช่ ถูกต้องไหมฮะอ่ะอย่างนี้นะครับ คือคนเนี่ย ผมว่านะ มันส่วนใหญ่มันจะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายใช่ไหม อืม เคสเนี้ยมันมีไม่หนีไม่จ่าย อย่างนี้สำหรับคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าฟังไม่เข้าใจเอาอย่างนี้ฮะเอาตัวเบนซ์เล่ก่อนนะเป็นตัวสารตั้งต้นของการรู้จักกันระหว่างคน2 คนความหมายคือเบนซ์เล่คันนี้นะครับรถเบนซ์เล่รวมทั้งทะเบียนเนี่ย9999ถูกต้องไหม99994ตัวนี้นะครับรวมมูลค่าเนี่ยขาย35 ล้านแต่คุณโทนเขียนเช็ค10 ใบละ3.5 ล้านรวมกัน10 ใบก็คือ35 ล้านแต่เงื่อนไขคืออะไรรู้ไหมครับสมมติวันนี้มกราใช่ไหมสมมติเดือนมกราใช่ไหมเอารถไปเลยตึ้งแต่เงินผมยังไม่ให้นะผมให้เช็คพี่10 ใบผมให้เช็คพี่10 ใบแต่พี่จะขึ้นเงินใบแรกได้3.5 ล้านก็คือเดือนตุลา ใช่เดือนที่ เดือนที่10อ่ะนั่นหมายความว่าเขาใช้รถ10 เดือนโดยที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์สักบาท ครับ มีแต่เช็คที่เขียนล่วงหน้า10 ใบไปวางไว้ให้ พอเข้าเดือนที่10ปุ๊บเดือนผ่านไป10 เดือนปุ๊บเอาเช็คใบแรกไปเข้า3.5 ล้านแล้วเดือนต่อไปอีก3.5 ล้านอีกเดือนต่อไปอีก3.5 ล้านจนครบ10 ใบ35 ล้าน แต่ปรากฏว่าไอ้10 ใบเนี่ยมันมีบางใบที่เขาบอกว่าเด้งด้วย 10ก็เด้งทั้งหมด นั่นคือ เด้ง ความ ทั้ง ห หม มา ด ยนั่นคือความหมายที่ท่านบิ๊ก ความหมายของผมคือเขาต้องการให้โทนเนี่ยมีเงินทุนในการ หมุน ทำธุรกิจ โอเค 10 เดือนเนี่ยสมมติ โอเค เอาพระไป เอาเพชรไป อืม เอานาฬิกาไป เอาแบรนด์เนมไปเพื่อไปขายเพื่อเอาเงินมาให้เขา แต่ผลที่สุดของทั้งหมดที่เอาไปเนี่ยซึ่งหนาขนาดเนี้ยที่เช็คมาได้อะแล้ววงกลมเนี่ยเป็นของเขาเนี่ยมันไม่มีการขายมันยังมีการใส่อยู่ที่ตัวของตัวโทนกับภรรยาและครอบครัว เพราะว่าออกสื่อโซเชียลมีเดียของคุณโทนเอง ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมทีมงานออกสื่อโซเชียลมีเดียก็ยังมีการใส่ทั้งนาฬิกาทั้งอะไรทั้งรถทั้งอะไรใช่ไหมออกโซเชียลมีเดียเอง เขาได้รู้สึก อันนี้ผมไม่ได้พูดแทนเขาแต่กำลังจะอธิบายว่า มี เขา ไม่หนีไม่จ่าย โอเค โทษครับ ท่านได้คุยกับพี่ป๋องสุพรรณไหมครับ ล่าสุดเมื่อไหร่ครับ คุยทุกวัน แล้วคุยเรื่องนี้ไหมพี่ป๋องเขาพูดยังไง อย่าไปพูดถึงว่าคุยเรื่องไง แต่เขาก็รู้สึกเสียใจว่าเฮ้ยไอ้ห่าเราคุยด้วยดีๆ แล้วทำไมมันไปบิดซะจนมีเรื่องมีราวเท่านั้นเองเขาก็เสียใจ เพราะว่าเขาเป็นคนกลาง เขาเป็นคน คนที่จะช่วยเขา อืม คนที่จะช่วยโทนให้ดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ก็เป็นน้องที่อยู่กับร้านพี่ป๋องก็เมื่อก่อนผมไปร้านพี่ป๋องตั้งแต่เป็นสาววัดเป็นนั่นแหละ ผมก็เห็นเขา
เดินอยู่ในร้านพี่ป๋องน่ะที่งามวงวานน่ะ อืม ก็เห็นตลอด เมื่อก่อนก็ไปเก็บศพเฉยๆมั้ง อืม อยู่มูลนิธินะ อือฮึก็คุยกันเขาก็เสียใจแค่นั้นเลย หรือมาบอกเฮ้ย เขา หาทางออกกันยังไงมีไหมหรือว่าเฮ้ยพี่ป๋องได้ฝากอะไรไหมฮะ เขาคงไม่อยากคุยอะเพราะว่าเขาคุยแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว อืม นะเขาคุยหาทางลงให้ทุกคนสวยงาม แล้วมาเหมือนเกเรผมอะนะก็เกเรน้องรักเขาเหมือนกันอะไรพวกเนี้ยเขาก็ไม่มีอะไรต้องคุยด้วย ผมก็น้องรักเขานะ อืม แต่ผมคนสุพรรณด้วยกัน พี่ป๋องอะ อย่างนี้นะฮะพี่ป๋องเขาออกมาพูดถึงประเด็นที่ว่าพอหลังจากออกจากห้องของท่านบิ๊กเต่าเมื่อวันนั้นวันที่ 17 ครับ นะครับพอออกมาเสร็จปุ๊บเขาโทรหาพี่ป๋องทันที แล้วพี่ป๋องบอกว่าคุณโทนโทรหาพี่ป๋องทันที แล้วคุณโทนพูดว่าพี่ผมรักพี่นะ ผมไม่มีอะไรกับพี่ ซึ่งคุณป๋องก็ยอมรับว่าฟังแล้วก็รู้สึกแปลงๆนะณตอนนั้น แต่ยังไม่ได้คิดอะไรนะณตอนนั้นทีมงานของผมก็พยายามที่จะประสานแล้วก็ลองติดต่อพี่ป๋องเพื่อที่จะสอบถามนะฮะแต่ตอนนี้เราก็พยายามต่อไปผมเข้าใจว่าพี่ป๋องคนตอนนี้คงอาจจะยังไม่อยากจะพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้เคารพฮะพี่ป๋องไม่ได้ว่ากัน ไม่ได้บังคับกันแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายสุดทนาย เรื่องนี้มันจบลงยังไงในมุมของนักกฎหมาย เรื่องนี้น่าจะพอแจ้งข้อกล่าวหาแล้วคงจะไปสุดซอยนะครับทะลุซอยดีกว่า ทะลุเลยใช่ไหม ทะลุเลย ดูอาการละ ไม่ถอยกันไม่ได้ละไปเต็มที่แล้ว คือการถอยมันก็ถอยได้ครับ แต่มันจะเป็นแค่เหตุบรรเทาโทษครับพี่เป็นแค่เหตุบรรเทาโทษแต่ประเด็นคือเวลาตำรวจท่านอายัดเนี่ยครับอายัดทรัพย์สินปุ๊บแล้วมีปปงเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเพราะ มันยาวเลย มันยาวเลยพี่ ยาว เพราะจากการยึดทรัพย์ปปงก็ต้องมีอนุคณะกรรมการ มีเข้ามติของคณะกรรมการถึงจะอนุมัติฟ้องคดีแพ่งคดีอาญาท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการจะปลดอายัดก็ต้องไปเข้าคณะกรรมการอีกมันวุ่นวายแล้วผมจะบอกก่อนนะว่าไอ้กฎหมายฟอกเงินเนี่ยมันไม่ได้ตรวจแค่ตัวคุณโทนนะ ตรวจใคร ตรวจคนรอบข้างตรวจหมดเลยเมียลูกพ่อแม่พี่น้อง ธุรกรรมที่เกี่ยวข้อง เขาลากหมดเลยนะพี่ อันนี้ไม่ได้เป็นความพยายามในการยัดข้อหาเพื่อให้เขา ไม่ใช่ จนมุม มันเป็น ให้ สาย ให้ เลย เหยียบมิดเลยหรือเปล่าท่านเอาถามท่านบิ๊กเต่าเลยเนี่ย คือไม่ใช่มันเป็นการบังคับใช้กฎหมายของกฎหมายฟอกเงินนะครับ แล้วผมพูดเลยว่าการสอบสวนครั้งต่อไปเนี่ยทรัพย์เนี่ยถ้ามันได้มาโดยทุจริตนะเดี๋ยวเขาก็ไปตามสอบทรัพย์ใครซื้อเบนเล่คันนี้ไป ใครซื้อพระองค์นี้ไป ใครซื้อกระเป๋า ใครซื้อนาฬิกาเรื่องนี้ไป มันก็ต้องไปตามนั้น เดี๋ยวถ้าไปซื้อแล้วมันไม่ซื้อโดยสุจริต โดยสุจริตเนี่ยราคาต่ำกว่านู่นเนี่ยหรือซื้อไปโดยสุจริตแล้วคุณโทนไม่เอาเงินมาให้เขาเนี่ยมันก็เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องที่ต้องว่ากันนะครับ ยาวเลยใช่ไหมทนาย มัน เหนื่อย ยาวนะ เหนื่อย ฟังดูแล้วมันยาวมาก เหนื่อย เมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่าถ้าเกิดมีพฤติกรรมขายทรัพย์ในราคาต่ำกว่าราคาท้องตลาดนี่ครับนะฮะโดยที่คนซื้อเนี่ยรู้หรือมีเหตุอันควรจะรู้ว่าทรัพย์เนี่ยมันได้มาจากการกระทำผิดเพราะตอนนี้เป็นข่าวแล้ว อ๋อ ใครซื้อไปเนี่ยอาจจะซวยนะครับในข้อหารับของโจรอาจจะนะครับ คนขายเนี่ยก็โดนคดีหนึ่งใช่ไหมรับของโจรนี่5 ปีนะครับโทษอ่ะคนลักทรัพย์เนี่ยสมมติคนช่อโกงโทษ3 ปี แต่คนรับของโจรเนี่ยโทษ5 ปี กฎหมายเขาถือว่าถ้าไม่มีคนรับซื้อมันก็ไม่มีการลักเกิดขึ้นเขาวางหลักนี้ คนรับของโจรหนักกว่า นี่คือสิ่งที่ขบวนการที่คนที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องไปสู้กัน ถูกครับ ถูกต้องไหมฮะ ถูกครับ แต่ในมุมของท่านบิ๊กเต่าเนี่ยท่านก็โดนร้องโดนแจ้งความท่านจะเอายังไงต่อเนี่ยท่านก็ต้อง ผมเฉยๆ จะมีการช่วยตำรวจกันหรือเปล่าท่าน ผมเฉยๆเลย ผมยืนยันในความบริสุทธิ์ แล้วผมก็มีพยานหลักฐานนะครับ เพราะว่าไอ้สิ่งที่มาแจ้งผมเนี่ยผมไม่ได้เคยคิดว่ามันเป็นปัญหาอุปสรรคหรือถูกดำเนินคดี เพราะเรารู้ว่าเราทำไปทุกอย่างด้วยความถูกต้องชอบธรรมผมอยากจะบอกว่าการเป็นตำรวจเนี่ยนะครับเมื่อมีคนเดือดร้อนเข้ามาเนี่ยเราควรที่จะต้องช่วยเขาไหมต้องช่วยต้องให้ความเป็นธรรมเขาแล้วผมก็อยากจะเรียกร้องไปถึงตำรวจทั่วประเทศนะครับในการที่จะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนทุกคนที่เข้ามาเดือดร้อนเข้าวง
วงการพระเนี่ยชอบบิดคดีจากแพ่งจากอาญาให้มาเป็นแพ่งนะครับทำไงเมื่อมีการซื้อขายกันซื้อกันไปซื้อกันมา ปรากฏว่าเช็คเด้งก็มาทำสัญญาปณีประนอมยอมฟังเป็นการซื้อขายกัน เพื่อให้เป็นแพ่ง ให้เป็นแพ่ง แล้วก็ฟ้องร้องกันทางแพ่ง แต่ผมอยากให้ตำรวจเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยอย่าไปทำอย่างนั้น สอบต่างกรรมต่างวาระต่างกรรมต่างวาระนะอย่ารวมยอดอย่ารวมอะไร เอาดำเนินคดีกับกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้อย่างจริงจังนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง มันต้องเอาเซียนพระเนี่ยเข้าคุกให้ได้ เพื่อที่วันหลังเขาจะไม่กล้าไปคดโกงคนอื่นนะครับ ผมมองว่าพระเนี่ยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่หล่อเลี้ยงคนทำมาหากิน เพราะว่าวันหนึ่งคนเนี่ยเดินขายพระไปเช่าพระมา 50 บาท ไปขายได้1,100ก็ยังมีเงินไปนั่นพระเนี่ยสามารถที่จะขายต่างประเทศได้ เพราะประเทศอื่นก็นับถือศาสนาเดียวกัน ก็เป็นสินค้าได้เหมือนกัน อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เงินมันหมุนเวียนสะพัดอยู่ในวงการนี้แต่เหลือบไหลของวงการพระเนี่ยมันยังมี เพราะฉะนั้นผมอยากให้ตำรวจทั่วประเทศเนี่ยนะครับอย่าไปกลัวอิทธิพล อย่าไปกลัวปัญหาเซียนพระทุกคนนี่มีเส้นมี power นะไม่ใช่มีอิทธิพลนะเพราะเขามีเงิน เขารู้จักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโต มีอะไรโทรมาปุ๊บเดียวก็จบหมดแล้วแต่ผมก็บอกว่าถ้าคดีไหนถ้ามันหนักหนาสากันก็เข้ามาในสอบสวนกลางซะแล้วผมเชื่อว่าสอบสวนกลางเนี่ยจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของพวกท่านที่เข้ามาแล้วจะได้รับความเป็นธรรมกลับไปนะครับท่านย้ำบอกว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนถูกต้องไหมครับนโยบายของพบตรเนี่ยเขาเอาประชาชนเป็นตัวตั้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความเดือดร้อนของประชาชนทั้งหมดเนี่ยคือความเดือดร้อนของตำรวจแล้วความเดือดร้อนของคุณโทนคือความเดือดร้อนของตำรวจได้ไหมฮะใช่ไม่ความเดือดร้อนของคุณโทนเนี่ยเราต้องดูก่อนผมเนี่ยเป็นตำรวจผมเนี่ยต้องอยู่ตรงข้ามกับความอายุติธรรมอยู่แล้วผมต้องอยู่ข้างที่ถูกต้องข้างไม่ถูกต้องเนี่ยให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วแต่ต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเพื่อเป็นบรรทัดฐานเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างในสังคมถ้าเรายังปล่อยคนพวกนี้ออกมาเดินไปตามถนนเนี่ยก็ไปแหวงกัดคนนู้นคนนี้อะไรพวกนี้นะไปลักข้าวของเขากินอะไรพวกนี้อย่ามันเป็นจรจัดอ่ะเข้าใจไหมมันจรจัดเพราะฉะนั้นต้องจัดเข้ามาอยู่ในกรงเพื่อเลี้ยงดูแลพิเศษอะไรพวกนี้อย่างนั้นดีกว่าใช่ไหมมันจะได้ไม่ไปออกอาละวาดไล่กัดผู้คนเดี๋ยวเป็นบ้าขึ้นมาอีกต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับทนายเจมส์ครับผมมีความพยายามที่จะให้เป็นคดีแพ่งเพื่อที่จะหลายๆอย่างหลายคดีบนโลกใบนี้หรือในประเทศไทยพยายามจะบิดทุกอย่างเป็นคดีแพ่งถามทนายเจมส์ได้พยายามบิดกันวงการนี้พยายามบิดเพื่อที่จะให้เป็นคดีแพ่งคุณผู้ชมตรงนี้มันเป็นเทคนิคในการสู้คดีเดี๋ยวให้ทนายเจมส์อธิบายเพิ่มเติมแต่ก่อนที่ไปตรงนั้นคุณผู้ชมขออนุญาตอยากให้ทนายเจมส์อธิบายให้ประชาชนอันเนี้ยได้เข้าใจแล้วก็อย่าไปตกเป็นเหยื่อประชาชนก็อย่าไปยอมทำสัญญาที่มันไม่เป็นธรรมกับตัวเองครับอย่างนี้นะก่อนที่มีอะไรก็ต้องปรึกษาก่อนที่ทนายเจมส์จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะครับขอมอบให้ท่านนะฮะมูลค่าไม่ถึง 3,000 บาทแน่นอนนะฮะท่านขอบคุณครับขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Creator Pharma นะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Creator Pharma นะหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อครับซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจาก Creator Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณไมบาซินครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยครับไมบาซินนะครับ
อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะช่วยท่านบิ๊กเต่าได้ในช่วงนี้นะฮะท่านอาจจะต้องดมหลาย ๆ กระปุกหน่อยนะฮะนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสถครับท่านครับ ครับ นี่นะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับคุณผู้ชมมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับขอบคุณมากๆนะครับหารคู่มอบให้ท่าน2 ขวดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะหลังจากที่ทานยาท่าน้ำขาวไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะรับประทานอาหารอร่อยๆได้จากฝีมือของคู่สมรสของท่านนะครับแต่คู่สมรสของท่านผมเชื่อว่าต้องใช้อันนี้ในการปรุงอาหารนะครับนั่นคือน้ำปลาแท้ตาทิพรสครับคุณผู้ชมน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสนะฮะแกงผัดทอดครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยนะครับด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ครับยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังด้วยนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทิพรสขอบคุณครับน้ำปลาฮะแจ่มของดีนะครับถ้าใครร้อนในช่วงหน้าหนาวเนี่ยฮะช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าร้อนใช่ไหมช่วงหน้าหนาวอะไรช่วงใครร้อนในช่วงหน้าร้อนแหมคุณผู้ชมครับเครื่องปรับอากาศครับ Star Air เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยครับที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ครับ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยครับดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบด้วยนะครับมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวนะครับแถมช่วยประหยัดพลังงานด้วยสำหรับใครที่กังวลเรื่องของค่าไฟช่วงหน้าร้อนไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า Star Air มี Air Solar Hybrid ครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60%คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line Official ของเขานะครับ @Star Air มีตัว E ติดท้ายด้วยนะฮะ Star Air @Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค้นหาตัวแทนได้ใกล้บ้านท่านที่ www.starair.com Solar Hybrid นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้พวกโซล่านี่มันอินเทรนด์นะตอนนี้นะฮะพลังงานนะฮะมันช่วยประหยัดพลังงานได้เลยนะคุณผู้ชมครับต่อกันที่ผงปรุงรสหนึ่งครับคุณผู้ชมมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และกูเม่มาร์เก็ตรวมถึงฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รถหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับรถหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับแล้วก็มอบรถหนึ่งให้ท่านละ1แพ็คแบบนี้นะครับมีหลากหลายรสชาติขอบคุณครับสามารถที่จะให้คู่สมรสที่บ้านท่านนะฮะปรุงอาหารอร่อยนะฮะแน่นอนนะทั้งหมดนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆนะฮะเพราะว่านี่คือจะช่วย SME ไทยเป็นโอกาสดีจริงๆเลยนะครับผู้ชมครับเรามีโครงการดีๆมาฝากผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เลยผมอธิบายให้ฟังทำไมถึงดีสำหรับผู้ประกอบการ SME ไทยหรือใครที่กำลังอยากขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ฟังครับตอนนี้ทุกอย่างมันออนไลน์หมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากไปออนไลน์โครงการดีๆจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart ภายใต้โครงการไทยช่วยไทยที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนะครับพิเศษสุดๆครับร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกนะครับก็จะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงนะฮะถึง 30,000 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดสูงสุด 25,000 บาทรับไปเลย GP 0% นะฮะ 0% ครับไม่ต้องจ่าย GP 0% ตลอดโครงการใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับทางพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จะรู้นะพวก e-commerce ต่างๆเนี่ย GP หักทีนึงเนี่ยโอ้โห10 กว่า 20% แล้วนะฮะนี่คือ 0% เลยนะครับยังมีโปรโมชั่นผ่านเราโปรโมทผ่าน Live Commerce
กับ KOL ชื่อดังของไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อมูลต่างๆค่อยๆหลั่งไหลออกมานะครับช่วยเพิ่มยอดขายหน้าร้านของท่านนะครับเรายังมีระบบรองรับระบบ e-tax invoice และยังมีคูปองส่วนลดค่าจัดส่งนะฮะถึง 5,000 บาทเลยนะครับค่าจัดส่ง 5,000 บาทเราสนับสนุนให้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไทยท่านไหนที่มีของดีสินค้าเด็ดนะครับอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้านะครับและพาธุรกิจไทยไปเติบโตบนแพลตฟอร์มไทยนี่คือโอกาสสำคัญครับคุณผู้ชมสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วในวันนี้จนถึงวันที่ 26 พฤษภาคมนี้นะครับที่เว็บไซต์ www.thaichoythai.net รีบสมัครด่วนนะครับสิทธิ์มีจำกัดหรือสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เลยเข้าไปเลยฮะถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการอยากขายของนี่คือโอกาสทองของท่านครับนี่ไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายใต้กระทรวงพาณิชย์ถูกป่ะถูก Thailand Postmart ก็คือภายใต้ไปรษณีย์ไทยจัดไปพี่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยผมบอกได้เลยนะเขารู้ทุกซอกทุกมุมของประเทศไทยนี่เลยนะเวลาส่งของไปอ่ะใช่ไหมครับคนอื่นสู้ไม่ได้นะพี่ไปรษณีย์ไทยเขารู้หมดเลยนะพอปั๊บจัดบางทีเขียนไม่ครบด้วยอ๋อบ้านหลังนี้อ๋อผมรู้ครับอยู่ตรงนี้อยู่ซอยนี้เพราะฉะนั้นเพิ่มโอกาสให้ท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละคดีอาญาพลิกให้เป็นคดีแพ่งครับนี่คือเทคนิคของการ สู้คดี ช่อโกงหลายคนตกหลุมหมายถึงว่าแพ้ในเรื่องนี้ทั้งที่ตัวเองเป็นคนเสียเป็นผู้เสียหายแพ้แต่ว่าสิทธิ์ฟ้องคดีแพ่งก็ยังมีนะครับศาลท่านตีอย่างนี้ครับว่าถ้าตัวจำเลยเนี่ยนะครับพิสูจน์เอาใหม่ตัวโจทย์นะครับในคดีอาญาเนี่ยหน้าที่นำสืบเป็นตกแก่โจทย์ต้องนำสืบให้ได้ว่าจำเลยเนี่ยนะครับมีเจตนาทุจริตหลอกลวงโจทย์มาตั้งแต่ต้นโจทย์ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับอะไรที่เขาแสดงข้อความอันเป็นเท็จนะครับแล้วคุณรู้ได้ไงว่าอันนี้มันเป็นข้อความเท็จนะครับเช่นผมเอาของมาขายให้พี่ผมบอกว่าพี่ทินครับเนี่ยมีคนจะซื้อโทรศัพท์ผมเนี่ยเครื่องละ 50,000แต่ผมไม่เอาพี่ผมเอาพี่10,000เดียว1คนที่จะซื้อคุณ50,000เนี่ยมีจริงไหม2 10,000 บาทที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นราคาต่ำผิดปกติหรือเปล่านะครับนี่คือการแสดงข้อความเป็นเท็จเพื่อที่จะหลอกเอาตังค์มาจากพี่นะครับการหลอกและได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงถือเป็นความผิดอาญาฐานฉ้อโกงแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกที่ผมเคยเจอนะที่เป็นมิจฉาชีพที่โกงในสังคมเนี่ยเขาจะทำสัญญาขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยโดนคดีอาญาบางคนบางกลุ่มเขาสมมุติว่ารับสร้างบ้านนี่ก็โกงกันเยอะนะรับเงินมา500,000มันไปทำอะไรก็ได้สักนิดนึงลงทุนสัก100,000แล้วมันก็จริงเลยถามว่าเอาผิดได้ไหมไม่ได้นี่คือความผิดทางแพ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่มันทำแบบนี้กับทุกหลังเลยไม่สร้างบริษัทมาไม่เคยสร้างเสร็จสักหลังเลยแล้วมีพฤติการแบบนี้หลายคนนี่เขาเรียกว่าเมื่อพฤติการเนี่ยครับจะแสดงออกเห็นเจตนาของคุณก็คือคุณต้องการเอาตังค์เขาแต่การที่คุณไปสร้างนิดๆหน่อยๆนั้นเพื่อไม่ให้คุณโดนคดีอาญาแค่นั้นเองศาลก็มองว่านี่คือพฤติการแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผู้เสียหายทั้งหมดต้องมารวมกันนะเพื่อให้ข้อเท็จจริงเนี่ยแก่ศาลนะครับเพื่อให้ศาลเห็นว่าอ๋อพฤติการมันเป็นอย่างนี้เองนี่คือถ้าภาษาตำรวจเขาเรียกแผนประทุษกรรมนี่คือวิธีการหลอกก็ถ้าหลอกก็คือช่อโกงถูกครับตำรวจเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้เดี๋ยวแต่ถามท่านรองเทาเนี่ยมีเขาเรียกแผนประทุษกรรมเขาจะโยงหมดเลยโยงบุคคลผู้ร่วมกระบวนการคนไหนมีหน้าที่อะไรโยงเส้นเงินต่างๆว่าเส้นเงินพอหลอกไปแล้วแบ่งเงินกันยังไงทำให้เห็นเจตนาหลายๆกรรมมีเจตนาที่จะช่อโกงเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามีเจตนาครับเอาของเขาไป200,000หลุดจากมือเขาไปขาย100,000เอาของเขาไปเสร็จไปจำนำเอาของเขาไปเสร็จบอกว่าจะขายแล้วไม่ขายอะไรพวกนี้มันก็เป็นมันจะต้องไปดูทั้งหมดมันก็ดูเจตนาก็จะเข้าช่อโกงใช่เจตนาแต่ให้ความเป็นธรรมกับคุณโทนเพราะคุณโทนก็ยืนยันออกมาบอกวันนี้ป่ะที่เขาบอกวันนี้เมื่อวานใช่ไหมเพราะจริงๆเขาสัมภาษณ์4 ครั้งผมเลยไม่รู้เขาสัมภาษณ์ตอนไหนแต่ว่าเขามีพูดประโยคนี้เขาบอกเขาไม่ได้ช่อโกงนะเขาไม่ได้ช่อโกงนะฟังเสียงเขาหน่อยครับการรับสภาพหนี้ในเรื่องของพี่โทเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอากฎหมายมาเล่นกับเจ้าหนี้โดยที่
ตำรวจไม่สามารถจะเข้าดำเนินคดีได้ อ๋อ เพราะพี่โอนน่ะมีกลอุบายเป็นขบวนการ อ๋อไม่ครับ ผมไม่มีผมเนี่ยคนเดียวเลย กับมาดามเนี่ยกับนายมาดามเหมือนนายทุนผมกับมาดามโดยตรง ไม่มีคนอื่นมาร่วมเกี่ยวข้อง สัญญาตอนที่ผมรับสภาพหนี้ผมฝั่งผมไม่ได้ทำทางมาดามเนี่ยใช้รองเฟิร์มสำนักกฎหมายของมาดามโดยตรงมาร่างสัญญา แล้วผมเป็นคนอ่านสัญญาและเซ็นรับสภาพหนี้ครับ แต่คราวเนี้ยส่วนตัวพี่โอนเองอ่ะพี่เก่งยังบอกว่ายังเป็นหนี้อยู่เยอะ แล้วมันจ่ายไม่ตรงเวลา มันก็เลยทำให้ ไม่มันอยู่ในสัญญา มันไม่ตรงไหนล่ะในผมจ่ายไปถึง70ไปดูสิจ่ายตรงแต่คือถ้าเราพูดเรื่องสัญญานับที่สัญญายังไม่มีอะไรผิดเลย แต่พี่โทนกำลังใช้ไอ้เรื่องของสัญญาที่ทำไปแล้วเอามาสู้ ไม่ใช่สู้ครับพี่ คือมัน ผมชี้แจงตามข้อเท็จจริง ทางแพ่งที่เราต้องมามีการชำระหนี้ปัจจุบันก็ยังชำระหนี้อยู่ ปัจจุบันก็ยังจ่ายเนี่ยก็ที่ผมบอกว่าสองวัน3 วันที่แล้วเนี่ยผมยังผ่านเช็คเขาตามไปชุดหนึ่งอยู่เลย ผมยืนยันนะตอนนี้นะ การโกงไม่เกิดขึ้นจริง การช่อโกงไม่มีจริง ผมไม่ใช่หนึ่งในขบวนการที่ไปร่วมกับใครทั้งสิ้น ไม่ใช่ผมยังยืนยันและถ้าผมถูกกล่าวหา ผมพร้อมต่อสู้คดีทั้งหมดให้สู่กระบวนการพิสูจน์ผม วันหนึ่งผมจะมายืนอีกครั้งคือ วันที่ผมเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว โดยเฉพาะตำรวจตอนนี้ตำรวจมีหลักฐานที่บอก ไม่เป็นไรครับ ในการทำผิดซึ่ง ไม่ไอหลักฐานในการนำผิดผมมั่นใจว่าไม่ใช่กรณีของผมต้องแยกส่วนกับเซียนอีกท่านหนึ่ง เบิ้ลมี ผมซื้อขายเขาเนี่ยคือมีการซื้อขายตกลงกันซื้อขาย แต่ไม่มีคนอื่น เช่นคนที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วหรือว่าอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมครับ ไม่มีพวกนั้นเนี่ยโอเคเราก็เป็นเพื่อนในวงการเขาก็มาซื้อผม และผมจะบอกเมื่อวานผมก็ชี้แจงมาแล้วว่าไอ้คนเนี่ยผมเอ่ยชื่อเนี่ยไม่อยากเอ่ยชื่อเลยผมก็เป็นหนี้ผมแล้วก็ผมก็ยังฟ้องร้องแล้วมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ผมด้วย คลิปแรกเมื่อวานนี้คลิปที่ 2 วันนี้นะท่านก็คือยืนยันว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคุณโทนกับคุณเก่ง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นเลย ก็คือมันเป็นเรื่องของเรา2 คนและมีการเซ็นรับสภาพหนี้ไปเรียบร้อย แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าไอ้หนี้2 ก้อนใช่ไหม2 ฉบับแรกก็จบปี 70 อีกฉบับหนึ่งจบปี 73 ถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีการชำระมาตลอด แล้วก็มันอยู่ในโครงการของการชำระหนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เป็นการช่อโกงให้ความเป็นธรรมกับคุณโทนคุณผู้ชมเขาพูดอย่างนี้นะฮะบอกเฮ้ยมันเป็นเรื่องของการรับสภาพหนี้ไปแล้วมันจะเป็นช่อโกงได้ยังไงก็เราก็ตกลงแล้วแล้วที่สำคัญสัญญาที่มาให้เซ็นน่ะผมไม่ได้เป็นคนเขียนคนทำมาให้เซ็นนะมันเป็นสำนักทนายความสำนักกฎหมายของคุณเก่งเองที่ร่างออกมาแล้วให้ผมอ่านเสร็จปุ๊บโอเคผมรับสภาพนี้ไม่มีแล้วปัญหาเซ็นป๊อปก็มันก็เมนจะแปลกนี่ผมก็ยังจ่ายตามนี่คือตามที่เขาพูดนะความหมายคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ช่อโกง ครับ ทนายเจมส์อันนี้เนื่องจากว่า ท่านบิ๊กเต่าคงเป็นตำรวจในคดีนี้ แต่ว่าในมุมมองของทนายจะตอบเขาอย่างนี้ นะครับคือถ้ามองในมุมของคุณโทนเนี่ยคุณโทนมองว่าเคสเนี้ยมันคือการผิดสัญญาทางแพ่งต้องเอาสัญญารับสภาพถ้าผมผิดสัญญารับสภาพนี่ก็เอาสัญญารับสภาพไปฟ้องคดีแพ่งเอาถ้าผิดแต่เขาบอกเขายังไม่ได้ผิดนะเขาบอกเขาก็ยังดำเนินการจ่ายไปเรื่อยๆนะโอเคคืออย่างนี้ครับผมเคยเจอบางเคสนะพี่นะสัญญาเงินกู้เนี่ยกู้แค่1 ล้านชำระหนี้เนี่ยมีระยะเวลา10 ปีผมเคยเจอกู้1 ล้านจ่าย10 ปีใช่สัญญากู้ทำสัญญาทำทั้งหมด3 ฉบับสัญญาเงินกู้1 ล้าน2 ฉบับเนี้ยชำระ10 ปีนะครับ1 ฉบับเนี่ยให้ดอกเบี้ย110นะครับอีกฉบับหนึ่งให้ตามผลประกอบการของบริษัทถ้าบริษัทมีกำไรก็จ่ายไม่มีก็ไม่จ่ายอีกอันนึงเป็นสัญญาซื้อขายหุ้นอันนี้เขาสู้อย่างนี้นะพี่มีสัญญาอย่างนี้นะศาลลงโทษนะครับศาลมองว่าสัญญา3 ฉบับเนี้ยเกิดจากกลช่อฉนหรือการหลอกลวงหลอกให้เซ็นสัญญาเพราะนั้นเนี่ยขั้นตอนของการหลอกตรงนี้มีอะไรบ้าง1ไปการันตีเขาว่าผลตอบแทนเนี่ยผมจ่ายให้คุณไปกู้เงินมาเท่าไหร่ไม่รู้ผมจ่ายเงินกู้ของคุณอ่ะคุณกู้ 60,000 กว่าบาทผมจ่ายเงินกู้ของคุณ 60,000 เคสเนี่ยผมดูแล้วว่าโหมันหมิ่นเหม่จะเป็นสัญญาแพ่งแบบเพราะว่ามันมีสัญญา3 ฉบับก็เลยไปเอาผู้เสียหายอีกคนนึงมานั่งเป็นพยานแล้วเล่าพฤติการเดียวกันแล้วว่าถูกหลอกยังไงเขาการันตีคุณยังไงเขาเสนอผลตอบแทนคุณยังไงคล้ายๆแบบนี้เลยก็คือเล่าแพทเทิร์นเดียวกันเลยเป็นแพทเทิร์นเดียวกันศาลเลยเชื่อว่านี่คือแผนรุษกรรมหรือแผนการที่วางเอาไว้เพื่อที่หลอกเงินผู้เสียหายโอเคท่านบิ๊กเต่าสุดท้ายปิดท้ายฮะฟังสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ท่านนั่งยิ้ม
แล้วท่านนันสายหัวด้วยความเคารพท่านนะฮะท่านมีอะไรจะพูดไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้ช่อโกงแล้วมันทุกอย่างมันอยู่ในสัญญารับสภาพหนี้ไปแล้ว มันจะช่อโกงได้ยังไง ผมอย่างเงี้ยเขาเรียกคนดื้อแพ่ง คนดื้อแพ่งเหลี่ยม อุ๊ย นะครับ อย่างนั้น ดื้อแพ่งเหลี่ยมแล้วก็ ท่านไม่กลัวแล้วเขาจะฟ้องอีกข้อหาหนึ่งหมิ่นประมาทเลยแล้ว ไม่มินหรอกว่าดูพูดแล้วก็ดื้อแพ่งอ่ะเพราะว่าจริง ๆแล้วข้อมูลข้อเท็จจริงในเรื่องสำนวนน่ะมันมีการสอบมันมีพยานหลักฐานอย่างอื่นที่มันยืนยันการกระทำของคุณโทนไว้ค่อนข้างชัดเจน ครับ นะครับ พยานหลักฐานที่เห็นเนี่ยก็เห็นกันเหมือนเราเห็นกันทุกวันเนี่ยตามตาเนี่ยก็อยู่ตามตัวนี่แหละไม่ได้ไปไหนนะครับ การทำสัญญาแต่ละอย่างก็ผิดสัญญานะครับ สัญญาเรื่องหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นงั้นก็แล้วแต่คุณโทนจะพูดยังไงก็ได้นะครับ ผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาจะพูดยังไงก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขางั้นเขาก็ต้องไปรวบรวมหลักฐานพิสูจน์เอา ผมให้กำลังใจนะคุณโทนในการต่อสู้คดี เอาให้ถึงที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถรวบรวมพยานหลักฐานหรือมาค้านมายืนยันของตัวเองว่าตัวเองถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวศาลจะเป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้เองนะครับ ยืนยันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ทุกท่านที่นั่งอยู่ในรายการนี้รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยเราไม่ใช่ศาลนะครับ สื่อนักกฎหมายทนายความนะฮะซึ่งไม่ได้ทำคดีนี้นะฮะแต่ท่านให้ความคิดเห็นเรื่องของกฎหมาย ท่านบิ๊กเต่าจริงๆเนี่ยคนที่สอบเนี่ยคือกองปราบไม่ใช่ตัวท่านไปสอบนะฮะแต่ว่าท่านถูกโยงเข้ามาตรงนี้ก็เลยเรียนเชิญท่านมา เพื่อที่จะอธิบายว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆสุดท้ายสุดกระบวนการยุติธรรมมันต้องดำเนินการตามกระบวนการจนสุดท้ายศาลท่านพิจารณานะครับทุกคนยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำตัดสินเป็นที่สิ้นสุดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพอศาลชั้นต้นสมมุติบอกว่าผิดยังมีสิทธิอุทธรณ์นะฮะ ถูกต้องครับ ถูกต้องไหมครับถ้าอุทธรณ์พลิกกลับมาบอกให้มันไม่ใช่ไม่ผิด ดีกาอีก หรือยืนหมดเลยอันนั้นก็แล้วแต่สุดท้ายนั่นคือกระบวนการสุดท้ายสุดก็คือศาลฎีกาเป็นที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์ส่วนวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเราคงติดตามเคสนี้กันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับอย่างนี้สั้นๆนิดเดียวท่านบิ๊กเต่าครับหมายคำแจ้งข้อกล่าวหาครับตอนนี้แจ้งไป2ท่านแล้วท่านที่3ท่านที่4ท่านที่5ท่านที่6ที่ท่านบอกว่าจะมีเนี่ยมันจะออกมาประมาณเมื่อไหร่ครับพอทราบไหมครับ เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน ผมไม่ไปยุ่งเกี่ยว ขอบคุณท่านชูนเกียรติปานแก้วมากครับขอบคุณท่านครับขอบคุณครับขอบคุณท่านทนายนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือตัวพิเทียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ